หลังตัดอ้อยขายหลายไร่เหลือใบอ้อยและกาบใบกองเต็มพื้นบางพื้นที่เผาทิ้งจนกลายเป็นควันแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเศษใบอ้อยเหล่านี้ให้กลายเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางในตะกร้าสูตรพื้นที่น้อยทำง่ายและเหมาะกับเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรงอกงามช่องที่พาทุกท่านเปลี่ยนความรู้เกษตรให้กลายเป็นโอกาสจริงวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่สารคดีเจาะลึกวัสดุปลูกพาร์ท 1ครับนั่นก็คือการนำใบอ้อยและกาบใบอ้อยที่เหลือจากการตัดอ้อยขายมาสร้างมูลค่าแต่ครั้งนี้เราจะปรับเป็นสูตรเพาะในตะกร้าซึ่งบอกเลยว่าเหมาะกับมือใหม่คนที่มีพื้นที่น้อยหรือพี่น้องเกษตรกรที่อยากทดลองก่อนขยายผลจริงคลิปนี้เราจะสอนกันแบบจับมือทำเลยครับตั้งแต่เลือกใบอ้อยเตรียมวัสดุแช่ปรับความชื้นเตรียมเชื้อใส่ตะกร้าบ่มเชื้อตัดใยไปจนถึงตอนเก็บเกี่ยวเลยละครับวาระเนื้อหาในการเจาะลึกวันนี้เราจะว่ากันตั้งแต่ปัญหาเศษวัสดุเหลือทิ้งทำไมถึงต้องเป็นใบอ้อยอุปกรณ์ที่ต้องใช้ขั้นตอนการลงมือทำแบบ step by step เทคนิคระดับเซียนเพื่อเพิ่มผลผลิตและปิดท้ายด้วยบทสรุปย้ำความเข้าใจสำหรับเกษตรกรครับไปลุยกันเลยเข้าสู่ส่วนที่ 1ปัญหาขยะการเกษตรและเป้าหมายในการเปลี่ยนใบอ้อยให้กลายเป็นทองคำครับลองนึกภาพตามนะครับการเผาวัสดุการเกษตรหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ใช่แค่สร้างฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศเท่านั้นแต่เรากำลังเผาต้นทุนวัตถุปลูกชั้นดีทิ้งไปอย่างน่าเสียดายที่สุดเป้าหมายของเราในวันนี้คือการอัพไซเคิลของเหลือทิ้งเหล่านั้นให้กลายเป็นดอกเห็ดฟางเกรดพรีเมียมดอกตุมๆกลมแน่นในระยะไข่แบบนี้เลยครับซึ่งเป็นระยะที่ตลาดต้องการสูงมากและที่น่าทึ่งคือมันสามารถเติบโตได้ในพื้นที่เพียงเล็กน้อยช่วยเราลดต้นทุนการทำเกษตรลงได้อย่างมหาศาลเลยครับส่วนที่ 2วิทยาศาสตร์เบื้องหลังทำไมเราถึงต้องเจาะจงเลือกใช้ใบอ้อยและกาบใบอ้อยข้อดีที่โดดเด่นมากของใบอ้อยคือเขามีเส้นใยหรือเซลลูโลสสูงปรี๊ดเลยครับซึ่งเป็นอาหารชั้นยอดของเห็ดฟางแถมยังหาได้ปริมาณมหาศาลหลังฤดูตัดอ้อยการเอามาใช้ก็ช่วยลดการเผาได้โดยตรงแต่ข้อเสียที่ต้องรู้คือใบของเขาจะแห้งแข็งมีผิวเคลือบแว็กซ์มันเงาทำให้น้ำซึมเข้ายากกว่าพวกฟางข้าวเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นในทางวิทยาศาสตร์แล้วการสับให้สั้นและแช่น้ำให้นิ่มก่อนใช้จึงเป็นขั้นตอนไฟบังคับที่เราจะข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยครับเมื่อเข้าใจตัววัสดุกันแล้วเรามาดูส่วนที่ 3ครับนั่นคืออุปกรณ์ที่ต้องเตรียมสำหรับชุดเพาะเห็ดในตะกร้าเครื่องมือชุดนี้เรียบง่ายและลงทุนต่ำมากครับเราเตรียมแค่ใบอ้อยหรือกาบใบอ้อยแห้งสะอาดสัก 1-2 กระสอบตะกร้าพลาสติกแบบมีรูรอบด้าน 1-2 ใบเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดีรำละเอียดสักครึ่งกิโลกรัมปูนขาวหรือปูนมาเล็กน้อยฟางข้าวชื้นนิดหน่อยถ้ามีน้ำสะอาดพร้อมถังหรือกระมังสำหรับแช่มีดพร้าหรือเครื่องสับถุงดำหรือถุงพลาสติกใสใบใหญ่กระบอกฉีดน้ำละอองฝอยถุงมือและถ้ามีเทอร์โมมิเตอร์ด้วยจะยิ่งดีมากครับเห็นไหมครับว่าเข้าถึงได้ง่ายสุดๆเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดจริงๆตอนนี้เรามาถึงหัวใจสำคัญแล้วครับส่วนที่ 4ขั้นตอนการลงมือทำเราจะสอนกันแบบจับมือทำทีละก้าวเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนสามารถนำไปทำตามและเห็นผลได้จริงตัวเองจดเทคนิคกันได้เลยครับเริ่มจาก4ขั้นตอนแรกในการเตรียมวัสดุกันก่อนครับขั้นที่ 1ต้องคัดใบอ้อยหรือกาบใบที่แห้งสะอาดไม่ขึ้นราไม่เหม็นอับไม่ปนดินหรือสารเคมีมากเกินไปขั้นที่ 2สับหรือหั่นให้สั้นประมาณ 2-4 นิ้วครับเพื่อให้ใส่ตะกร้าง่ายอมน้ำดีและเชื้อเดินได้ทั่วถึงขั้นที่ 3เอาไปแช่ในน้ำผสมปูนขาวอ่อนๆทิ้งไว้ 12-24 ชั่วโมงเพื่อให้วัสดุนิ่มและลดความเสี่ยงที่วัสดุจะเปรี้ยวและขั้นที่ 4สำคัญมากครับยกขึ้นพักให้เสด็จน้ำแล้วเอามือกำบีบเช็คความชื้นดูสัมผัสต้องนุ่มมีน้ำซึมตามง่ามนิ้วนิดๆแต่ต้องไม่มีน้ำหยดเป็นสายเด็ดขาดถ้าหยดติ่งๆนี่คือแฉะเกินไปครับมาดูกันต่อตอนลงตะกร้าครับขั้นที่ 5ขยี้เชื้อเห็ดฟางให้ร่วนผสมกับรำละเอียดคลุกเคล้าเบาๆอย่าใส่รำเยอะเกินไปนะครับขั้นที่ 6ใส่วัสดุชั้นแรกลงก้นตะกร้าให้หนาสัก 2-3 นิ้วกดให้แน่นพอดีไม่อัดจนทึบขั้นที่ 7อันนี้เทคนิคเด็ดครับให้โรยเชื้อเห็ดเฉพาะบริเวณขอบตะกร้าด้านนอกเพื่อให้อากาศถ่ายเทดีและดอกเห็ดแทงออกตามรูได้ง่ายขั้นที่ 8ทำซ้ำแบบเดิมไป3ชั้นครับส่วนชั้นบนสุดให้โรยเชื้อให้ทั่วหน้าเลยแล้วปิดทับด้วยใบอ้อยบางๆหรือฟางชิ้นบางๆเพื่อช่วยรักษาความชื้นและขั้นที่ 9เอาตะกร้าใส่ถุงดำหรือถุงใสมัดปากถุงให้พองลมเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนอยู่ข้างในครับจากนั้นคือช่วงเวลาของการบ่มเชื้อครับ
ขั้นที่ 10 วางถุงในที่ร่มอุ่นไม่โดนแดดจัดและท่องไว้เลยครับว่าวันที่ 1-3 อย่าเปิดดูบ่อยเพื่อรักษาอุณหภูมิขั้นที่ 11 พอถึงวันที่ 4 ให้เปิดปากถุงทิ้งไว้ 15-20 นาทีนี่คือขั้นตอนชี้ชะตาที่เรียกว่าการตัดใยครับเพื่อระบายอากาศและกระตุ้นให้เกิดตุ่มดอกขั้นที่ 12 ถ้าดูแล้ววัสดุแห้งไปให้พ่นละอองน้ำเบาๆที่ผนังถุงหรือรอบตะกร้าห้ามฉีดกระแทกแรงๆลงดอกเด็ดขาดและขั้นที่ 13 ช่วงวันที่ 7-10 เราจะเริ่มเห็นตุ่มดอกแล้วครับเตรียมตัวเก็บเกี่ยวตอนดอกยังกลมแน่นระยะไข่ได้เลยพอมองดูผลลัพธ์ของการทำตามขั้นตอนอย่างเป๊ะๆเราจะเห็นการเปลี่ยนผ่านที่มหัศจรรย์มากครับจากใบอ่อยแห้งๆกลายเป็นกลุ่มตุ่มดอกเห็ดหรือพินนิ่งที่แทงตัวเบียดกันออกมาอย่างแข็งแรงเส้นใยเดินขาวฟูเต็มไปหมดนี่แหละครับคือรางวัลของการจัดการความชื้นและอุณหภูมิที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบเอาละครับเรามาขยับความเข้มข้นขึ้นไปอีกนิดในส่วนที่ 5 นี้คือทริคสำคัญเคล็ดลับระดับเซียนที่จะแยกแยะระหว่างมือใหม่กับผู้ที่ได้ผลผลิตมหาศาลครับจำกฎทองคำข้อนี้ไว้นะครับอุณหภูมิและความชื้นคือตัวตัดสินผลลัพธ์ในช่วง 1-3 วันแรกเราต้องบ่มเชื้อให้เหมือนอยู่ในห้องซาวนาให้อุณหภูมิสูงแต่ 37-40 องศาเซลเซียสเพื่อให้เส้นใยเดินได้อย่างดุเดือดที่สุดจากนั้นพอถึงเวลาตัดใยเราต้องดึงอุณหภูมิให้ดรอปลงมาอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียสการลดอุณหภูมิลงมาแบบนี้แหละครับคือสวิตช์ลับที่สั่งให้เห็ดฟางระเบิดตุ่มดองออกมาแบบพร้อมเพรียงกันนอกจากนี้ยังมีข้อห้ามเด็ดขาดครับข้อแรกอย่าใช้ใบอ้อยที่มีคราบสารเคมีหรือรอยเผาไหม้ข้อ 2อย่าอัดใบอ้อยในตะกร้าจนแน่นทึบเกินไปเพราะเชื้อเห็ดต้องการออกซิเจนหายใจถ้ากองแห้งเร็วไปผสมฟางชื้นช่วยได้ครับข้อ 3หากเปิดถุงมาแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวเตะจมูกต้องรีบเปิดระบายอากาศทันทีและข้อสุดท้ายหัวใจของความสำเร็จคือต้องใช้เชื้อเห็ดที่ใหม่สุดเส้นใยสีขาวเดินเต็มถุงและต้องไม่มีกลิ่นเสียเด็ดขาดครับสำหรับเทคนิคการเก็บเกี่ยวเห็ดฟางเจริญเติบโตไวมากครับไวชนิดที่ว่าบางครั้งอาจจะต้องเก็บถึง2รอบต่อวันเลยวิธีเก็บที่ถูกต้องคือใช้มือจับที่โคนดอกกดลงเล็กน้อยแล้วหมุนบิดออกมาเบาๆอย่าไปดึงพรวดพลาดนะครับไม่อย่างนั้นมันจะไปกระเทือนตุ่มดอกเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงทำให้ฝ่อและตายได้ทันทีต้องระวังมือสุดๆครับเราเดินทางมาถึงส่วนที่ 6 แล้วครับเป็นบทสรุปสำหรับพี่น้องเกษตรกรเพื่อทบทวนความเข้าใจและตอกย้ำคุณค่าของกระบวนการทั้งหมดนี้ครับสรุปหัวใจสำคัญแบ่งเป็น4ระยะง่ายๆครับระยะเตรียมวัสดุการแช่และสับคือหัวใจบีบดูสัมผัสต้องนุ่มชื้นแต่ห้ามมีน้ำหยดระยะลงเชื้อผสมรำแล้วเน้นโรยรอบขอบตะกร้าอัดให้แน่นพอดีระยะบ่มปิดผนึกแน่น3วันเพื่อสร้างความร้อนแบบซาวน่าแล้วเปิดระบายอากาศในวันที่4เพื่อตัดใยและระยะเก็บเกี่ยวในวันที่7-10ให้เลือกเก็บดอกระยะไข่ที่กลมแน่นความสำเร็จทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเชื้อความแม่นยำเรื่องความชื้นอุณหภูมิและความใส่ใจสังเกตในทุกๆวันล้วนๆครับใบอ้อยและกาบใบอ้อยเป็นเศษวัสดุเหลือทิ้งที่ซ่อนขุมทรัพย์ไว้มหาศาลเลยนะครับเพียงแค่เราเข้าใจธรรมชาติของมันถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรงอกงามและคอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้หน่อยนะครับว่าอยากดูวัสดุปลูกชนิดใดในตอนต่อไปแล้วพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับหลังเก็บฝักข้าวโพดหลายไร่เหลือแต่ลำต้นแห้งๆยืนต้นตายใช่ไหมครับบางคนเลือกที่จะเผาทิ้งบางคนก็ปล่อยให้รกแปลงไปอย่างนั้นแต่วันนี้เราจะเปลี่ยนต้นข้าวโพดแห้งๆเหล่านี้ให้กลายเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางแบบต้นทุนต่ำที่พี่น้องเกษตรกรทำตามได้จริงและจับเงินได้จริงครับเราจะพาไปเจาะลึกซีรีส์วัสดุปลูกเห็ดฟางพาร์ท 2นั่นก็คือต้นข้าวโพดหลังเก็บฝักวัสดุที่หลายคนมองว่าเป็นแค่เศษซากในไร่แต่จริงๆแล้วมันมีโครงสร้างที่ยอดเยี่ยมมากและสามารถนำมาเพาะเห็ดฟางได้ผลดีสุดๆถ้าเราเตรียมวัสดุถูกคุมความชื้นเป็นและจัดกองให้เหมาะสมเนื้อหาในวันนี้จะสรุปให้ฟังแบบจับมือทำตั้งแต่การเลือกต้นข้าวโพดสับวัสดุแช่ปรับสภาพไปจนถึงเทคนิคการเก็บเกี่ยวเลยครับมีประโยคนึงที่ผมอยากย้ำเลยครับอย่าเผาทิ้งเปลี่ยนต้นข้าวโพดเป็นกองเห็ดฟางสร้างรายได้ดีกว่าคือแทนที่เราจะเคลียร์พื้นที่ด้วยการจุดไฟเผาซึ่งทำลายหน้าดินแถมสร้างฝุ่นควันเราเอาลำต้นที่เหลือทิ้งพวกเนี้ยมาเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางชั้นเยี่ยมดีกว่าครับต้นทุนแทบจะเรียกได้ว่าต่ำติดดินแต่ผลกำไรกลับสูงปรี๊ดถือเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบเต็มๆเลยล่ะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาลุยกันในวันนี้มีตามนี้เลยครับ 1. ขุมทรัพย์จากไร่ข้าวโพด 2. จุดเด่นและข้อจำกัดของวัสดุ 3. อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 4. ขั้นตอนการลงมือเพาะ 5. การดูแลและเก็บเกี่ยวและ 6. บทสรุปสร้างรายได้ครับ
เอาละครับเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกคุมทรัพย์จากไร่ข้าวโพดปลดล็อกมูลค่าทางการเกษตร ทุกท่านสงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นขุมทรัพย์ ก็เพราะว่าต้นข้าวโพดหลังเก็บฝักเนี่ยมันมีเส้นใยสูงปรี๊ดเลยครับโครงสร้างมันโปร่งทำให้ความชื้นและอากาศถ่ายเทได้ดีเยี่ยมสุดๆซึ่งเห็ดฟางเขาชอบสภาพแวดล้อมแบบนี้มากแถมยังมีไนโตรเจนสูงกว่าฟางข้าวบางประเภทซะอีกมันเปรียบเหมือนการสร้างบ้านจัดสรรที่อากาศถ่ายเทสะดวกให้เส้นใยเห็ดฟางเดินได้สบายๆเลยล่ะครับ ไปต่อกันที่หัวข้อที่ 2ครับจุดเด่นและข้อจำกัด เพื่อให้เราเข้าใจวัสดุปลูกชนิดนี้อย่างถ่องแท้ คืออย่างนี้นะครับแม้โครงสร้างมันจะโปร่งอากาศผ่านได้ดี แต่ข้อจำกัดที่ท้าทายมากก็คือลำต้นข้าวโพดมันแข็ง แห้ง แล้วก็มีไขหรือแว็กซ์เคลือบผิวอยู่ทำให้น้ำซึมเข้ายากมาก แถมยังมีแรงสปริงดีดตัวกลับเวลากดทับอีกต่างหาก ถ้าเราเอาไปเพาะดื้อๆโดยไม่ปรับสภาพก่อนนะ บอกเลยว่าเชื้อเห็ดเดินช้ากองแห้งเร็ว และดอกออกไม่สม่ำเสมอแน่นอนครับตรงนี้แหละที่เราต้องหาวิธีจัดการ มาถึงหัวข้อที่ 3อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนที่เราจะลงมือเพาะกันจริงๆครับเตรียมจดเลยนะครับสิ่งที่เราต้องใช้ก็มีต้นข้าวโพดหลังเก็บฝักเอามาสับแล้วประมาณ 1-2 รถเข็นหรือราวๆ20-30 กิโลกรัมเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดีสัก 3 ก้อนรำละเอียดครึ่งถึง 1 กิโลกรัมกากน้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะปุ๋ยยูเรีย 1 ช้อนโต๊ะปูนขาวสัก 1-2 กำมือและถ้าจะให้ดีลองหาผักตบชวาสับหรือฟางข้าวมาเผื่อไว้สักนิดครับเอามาเป็นตัวช่วยรักษาความชื้นในกองอุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองครับหาได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับหัวข้อที่ 4 ขั้นตอนการลงมือเพาะระดับมาสเตอร์คลาสมาครับเรามาลงรายละเอียดแบบจับมือทำกันเลยสเต็ปแรกสำคัญมากเลยนะครับเราต้องเอาต้นข้าวโพดมาสับให้สั้นประมาณ 2-3 นิ้วเพื่อลดแรงสปริงและการดีดตัวจากนั้นเอาไปแช่ในน้ำที่ผสมปูนขาวกากน้ำตาลและยูเรียทิ้งไว้ 1-2 คืนสูตรน้ำแช่นี้แหละครับที่จะไปช่วยสลายชั้นไขเคลือบผิวพอครบกำหนดลองหยิบขึ้นมาบีบดูครับมันต้องรู้สึกนุ่มๆหมาดๆมีน้ำซึมตามง่ามนิ้วนิดๆแต่ห้ามมีน้ำไหลหยดติ๋งๆเด็ดขาดนะครับถ้าหยดแปลว่าแฉะเกินไปแล้วครับสเต็ปต่อไปเอาเชื้อเห็ดฟางมาขยี้คลุกเคล้ากับรำละเอียดให้เข้ากันแล้วเอาวัสดุต้นข้าวโพดที่เราแช่จนนิ่มแล้วใส่ลงในแบบไม้ทีนี้ฟังดีๆนะครับจุดชี้ชะตาอยู่ตรงนี้เลยต้องกดวัสดุให้แน่นเน้นเลยนะครับว่าแน่นเป็นพิเศษแน่นกว่าการใช้ฟางข้าวปกติเพราะต้นข้าวโพดมันมีแรงสปริงตามธรรมชาติสูงมากถ้าไม่กดให้แน่นพอกองมันจะโปร่งลมโกรกแล้วความชื้นจะระเหยหายไปหมดเกลี้ยงเลยครับเวลาเราขึ้นกองในแบบไม้ให้กะความหนาของต้นข้าวโพดแต่ละชั้นที่ประมาณ 10-15 เซนติเมตรหรือถ้ากะง่ายๆก็ราวๆ1 ฝ่ามือครับพอได้ความหนาตามนี้ก็โรยเชื้อเห็ดฟางที่เราผสมไว้ไปตามขอบกองให้ห่างจากขอบเข้ามาสัก 1-2 นิ้วแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้แหละครับซ้อนขึ้นไปเป็นชั้นๆจนเต็มแบบไม้เลยหัวข้อที่ 5 การดูแลและเก็บเกี่ยวเคล็ดลับการเพิ่มผลผลิตให้ทะลักออกมาช่วง 1-3 วันแรกที่เราบ่มเชื้อใต้พลาสติกอุณหภูมิคือหัวใจหลักครับต้องพยายามคุมให้อยู่ในกรอบ 35-38 องศาเซลเซียสให้ได้ด้วยความที่ต้นข้าวโพดมันโปร่งมันเลยเกิดกระบวนการหมักและสะสมความร้อนได้ไวมากเราต้องคอยหมั่นเช็คเทอร์โมมิเตอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับและถ้าเห็นตัวเลขบนเทอร์โมมิเตอร์แตะ 40 องศาเซลเซียสเมื่อไหร่อันตรายแล้วนะครับอุณหภูมิระดับนี้ทำเส้นใยเห็ดสุกตายได้เลยเราต้องรีบไปเปิดพลาสติกที่หัวและท้ายกองออกนิดนึงเพื่อระบายความร้อนที่เกินมาทิ้งไปสัก 15 นาทีแล้วก็ปิดพลาสติกกลับให้สนิทเหมือนเดิมครับพอถึงวันที่ 4 เราจะมาทำสิ่งสำคัญที่เรียกว่าการตัดใยครับมันคือการเปิดพลาสติกออกประมาณ 15-20 นาทีให้อากาศภายนอกเข้าไปสัมผัสกับเส้นใยสีขาวฟูๆในกองการทำแบบนี้เหมือนไปกระตุ้นให้เส้นใยตกใจครับจากที่มันกำลังเดินเพลินๆมันจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่ระยะการสร้างดอกเห็ดทันทีถือเป็นเทคนิคบังคับออกดอกที่พลาดไม่ได้เลยล่ะครับหลังจากเปิดระบายอากาศเพื่อตัดใยเสร็จปุ๊บความชื้นในกองมันมักจะลดลงครับเราต้องใช้กระบอกพ่นละอองฝอยฉีดน้ำบางๆรอบๆกองเพื่อชดเชยความชื้นแต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับห้ามฉีดน้ำเป็นเส้นกระแทกเข้ากองหรือฉีดไปโดนตัวดอกเห็ดที่กำลังจับเม็ดเล็กๆด้วยตรงเด็ดขาดรองน้ำต้องละเอียดอ่อนเหมือนหมอกเลยนะครับและแล้วก็ถึงเวลาที่รอคอยครับช่วงวันที่ 7-10 เห็ดฟางจะเริ่มดันตัวออกมาให้เราเก็บเกี่ยวเคล็ดลับการทำเงินคือต้องเก็บตอนที่ดอกเห็ดยังเป็นระยะไข่ดอกกลมๆเนื้อแน่นๆนี่แหละครับช่วงนี้ตลาดต้องการมากได้ราคาแพงสุดๆอย่าเผลอปล่อยทิ้งไว้จนดอกบานเชียวนะครับราคาตกวูบเลยล่ะ
มาถึงหัวข้อสุดท้ายครับบทสรุปสร้างรายได้การเกษตรแบบไร้ของเสียสรุปแบบนี้ครับการเพาะเห็ดฟางจากต้นข้าวโพดหลังเก็บฝักเป็นโมเดลหยุดเผาเปลี่ยนเป็นรายได้ที่เวิร์กมากๆเราช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ลดปัญหาหมอกควันแถมยังเอาของที่เคยมองเป็นเศษขยะในไร่มาแปลงเป็นต้นทุนชั้นเลิศสร้างผลกำไรเข้ากระเป๋าได้แบบเป็นกอบเป็นกำมันคือความยั่งยืนที่จับต้องได้จริงครับความสำเร็จและผลผลิตที่ดกเต็มกองขึ้นอยู่กับความใส่ใจล้วนๆเลยครับตั้งแต่การเลือกเชื้อเห็ดที่ดีการปรับสภาพวัสดุการคุมความชื้นไม่ให้แฉะหรือแห้งเกินไปและการจัดการอุณหภูมิให้เป๊ะทุกขั้นตอนคือจิ๊กซอว์ที่ต่อกันจนเกิดเป็นผลสำเร็จที่สวยงามครับแล้วทุกท่านคิดว่าในพื้นที่ของตัวเองยังมีเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรชนิดไหนอีกบ้างลับที่น่าเอามาเปลี่ยนเป็นขุมทรัพย์สร้างรายได้ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่างหน่อยนะครับเพื่อเราจะหยิบมาเจาะลึกในเนื้อหาครั้งต่อไปถ้าชอบความรู้เกษตรเจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษตรงอกงามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจะมาลุยกันต่อในเนื้อหาวัสดุปลูกพาร์ท 3.1 ครับนั่นก็คือเรื่องของการเพาะเห็ดฟางจากต้นกล้วยแบบตะกร้านั่นเองใครที่มีพื้นที่น้อยอาศัยอยู่ในเมืองมีแค่พื้นที่หลังบ้านเล็กๆหรือริมระเบียงฟังทางนี้เลยครับเพราะสูตรนี้ตอบโจทย์มากๆแถมยังเหมาะสุดๆสำหรับมือใหม่ที่อยากลองวิชากรขยายสเกลจริงจุดเด่นของต้นกล้วยคือเขามีความชื้นสูงอุ้มน้ำดีเยี่ยมแล้วก็ย่อยสลายง่ายครับซึ่งเป็นอาหารจานโปรดของเห็ดเลยแต่เดี๋ยวก่อนถ้าเราจัดการความชื้นผิดพลาดนิดเดียววัสดุก็อาจจะแฉะเน่าแล้วก็เกิดเชื้อราปนเปื้อนได้ง่ายๆเหมือนกันเนื้อหาในวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกเจาะละเอียดพาทำแบบจับมือทำตั้งแต่เลือกต้นกล้วยไปจนถึงตอนเก็บดอกเห็ดเลยครับเปิดประเด็นกันด้วยคำพูดนี้เลยครับถ้ามีต้นกล้วยหลังตัดเครืออยู่ที่บ้านอย่าเพิ่งฟันทิ้งเด็ดขาดเพราะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนหยวกกล้วยที่หลายคนมองว่าเป็นแค่ขยะการเกษตรให้กลายเป็นทองคำสีขาวหรือก็คือเห็ดฟางเกรดพรีเมียมกันครับทำง่ายๆในตะกร้าใบเล็กๆนี่แหละเป็นการพลิกมุมมองจากขยะให้กลายเป็นแหล่งอาหารและรายได้ที่ส่งพลังสุดๆไปเลยแหละครับทีนี้เรามาดูแผนที่นำทางของเราในวันนี้กันครับเราจะแบ่งเนื้อหาเป็น6ส่วนหลักๆตามนี้เลยครับ 1. เปลี่ยนขยะเป็นเห็ดฟาง 2. ข้อดีของสูตรตะกร้า 3. อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม 4. ขั้นตอนการลงมือทำ 5. เคล็ดลับความสำเร็จและ 6. สรุปเนื้อหาพร้อมก้าวต่อไปครับไปลุยกันทีละ6ข้อเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ส่วนแรกครับขยะสู่เห็ดฟางเรื่องนี้เรากำลังพูดถึงการอัพไซเคิลล้วนๆเลยครับลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับวิธีแบบดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันคือการเพาะเห็ดฟางแบบกองเตี้ยบนพื้นดินวิธีนั้นน่ะใช้พื้นที่เยอะมากแล้วปัญหาหลักๆคือควบคุมสภาพแวดล้อมกับความชื้นยากครับฝนตกหนักทีแดดเปรี้ยงทีก็แย่แล้วแต่พอมาดูฝั่งสูตรตะกร้าที่เรากำลังจะพูดถึงโอ้โหต่างกันลิบลับครับเพราะมันประหยัดพื้นที่แบบสุดๆควบคุมความชื้นก็ง่ายจะย้ายไปไหนก็สะดวกเหมาะกับชีวิตคนเมืองที่มีพื้นที่จำกัดมากๆแถมเรายังคอยส่องดูการเติบโตของเส้นใยเห็ดผ่านรูตะกร้าได้ตลอดด้วยมือใหม่ก็เลยเรียนรู้และปรับตัวได้ง่ายสุดๆครับทีนี้พอเห็นข้อดีกันชัดๆแล้วเรามาดูส่วนที่ 3 กันต่อครับนั่นก็คืออุปกรณ์พื้นฐานที่เราต้องใช้เตรียมตัวลุยกันครับของพวกนี้หาซื้อง่ายๆแล้วก็ราคาถูกมากครับหรือบางทีอาจจะมีอยู่ในบ้านแล้วด้วยซ้ำหลักๆก็จะมีต้นกล้วยสดหลังตัดเครือ1ต้นตะกร้าพลาสติกทรงกลมแบบที่มีรูรอบด้าน1ใบเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดีสัก 1-2 ก้อนรำละเอียดครึ่งกิโลกรัมแป้งข้าวเหนียว1ช้อนโต๊ะปูนขาวนิดหน่อยฟางข้าวแห้งมีดหรือพล้าเอาไว้สับถุงพลาสติกใสหรือถุงดำใบใหญ่ๆสำหรับคุมบ่มกระบอกฉีดน้ำละอองฝอยแล้วก็ถ้าใครมีเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิด้วยเนี่ยจะเพอร์เฟกต์มากครับความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับปกติการเพาะเห็ดฟางเขาจะใช้ฟางข้าวแห้งเป็นหลักใช่ไหมครับซึ่งต้องเอาไปแช่น้ำเอาไปหมักยุ่งยากแต่สำหรับหยวกกล้วยเนี่ยธรรมชาติสร้างให้เขามีโครงสร้างที่อุ้มน้ำและเก็บความชื้นได้สูงลิ่วเลยครับมันก็เลยเป็นมิตรกับมือใหม่มากๆช่วยลดปัญหาวัสดุเพาะแห้งตายกลางคันได้แบบชะงัดเลยเลยครับเอาละครับเตรียมจดให้ดีเพราะเรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่ 4 ขั้นตอนการลงมือปฏิบัติจริงแบบสเต็ป by สเต็ปครับเฟสแรกเลยคือการเตรียมวัสดุครับขอบอกว่าขั้นตอนนี้ชี้เป็นชี้ตายเลยนะเริ่มจากเลือกต้นกล้วยที่เพิ่งตัดเครือต้องยังสดไม่เน่าไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ต้องไม่ขึ้นราเด็ดขาดครับเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆขนาดสัก 1-2 นิ้วพอสับปุ๊บถ้าเห็นว่ามันแฉะน้ำเยิ้มเลยให้เอาไปพึ่งลมหรือตากแดดอ่อนๆให้มันสลดลงหน่อยครับเสร็จแล้วค่อยเอาไปแช่ในน้ำผสมปูนขาวอ่อนๆทิ้งไว้สักพักแล้วตักขึ้นมาพักให้เสด็จน้ำ
ตัวปูนขาวนี่แหละครับจะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่าง แล้วก็ลดความเสี่ยงจากพวกเชื้อราตัวร้ายได้ดีเลยทีเดียว มาถึงกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดครับนั่นคือการทดสอบความชื้นด้วยการกำพอเตรียมหยวกกล้วยเสร็จลองเอามือกำวัสดุแล้วบีบให้แน่นเลยครับสังเกตดูนะวัสดุที่ดีต้องจับตัวกันเป็นก้อนรู้สึกชื้นๆที่ฝ่ามือแต่ต้องไม่มีน้ำหยดหรือมีน้ำซึมตามง่ามนิ้วออกมาเด็ดขาดถ้าน้ำหยดติ่งๆนี่คือแฉะเกินไปแล้วครับคืนเอาไปเพาะเส้นใยเห็ดได้ขาดใจตายพอดีต้องรีบเอาไปผึ่งลมไล่ความชื้นออกก่อนนี่คือรากฐานของความสำเร็จเลยนะครับจำไว้ให้แม่นเลยพอความชื้นเป๊ะแล้วเราก็มาลุยเฟสที่ 2 กันต่อครับคือการจัดชั้นในตะกร้าเริ่มจากเอาเชื้อเห็ดฟางมาขยี้ให้ร่วนๆและคลุกเคล้าเบาๆกับรำละเอียดและแป้งข้าวเหนียวที่จะมาเป็นอาหารเสริมชั้นยอดให้เห็ดของเราครับจากนั้นเอาหยวกกล้วยสับใส่ลงไปรองก้นตะกร้ากะให้หนาสัก 2-3 นิ้วกดให้แน่นพอดีแต่อย่าอัดจนทึบนะครับทีนี้ก็เอาเชื้อเห็ดฟางที่เราผสมไว้มาโรยย้ำตรงนี้นะครับโรยเฉพาะบริเวณขอบตะกร้าด้านในเท่านั้นเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเวลาดอกเห็ดเกิดเขาจะได้แทงดอกออกตามรูตะกร้าด้านข้างได้ง่ายๆไงครับทำแบบนี้วนไปจนครบ3ชั้นส่วนชั้นบนสุดเนี่ยให้โรยเชื้อจนทั่วเต็มหน้าตะกร้าไปเลยแล้วติดทับด้วยหยวกเกลือหรือฟางบางๆก็เป็นอันเรียบร้อยครับจัดตะกร้าเสร็จแล้วเรามาดูไทม์ไลน์ในเฟสที่3ช่วงการบ่มและเก็บเกี่ยวกันครับให้เอาตะกร้าใส่ลงไปในถุงพลาสติกใบใหญ่มัดปากถุงให้พองลมเข้าไว้ให้มีอากาศอยู่ข้างในนะครับแล้วเอาไปวางในที่ร่มอบอุ่นแต่อย่าให้โดนแดดจัดเด็ดขาดช่วงวันที่1 ถึง 3เป็นช่วงที่เส้นใยกำลังเดินห้ามแอบเปิดถุงบ่อยๆนะครับพอถึงวันที่4จะมีขั้นตอนสำคัญที่เรียกว่าการตัดใยแล้วช่วงวันที่7 ถึง 10เนี่ยดอกเห็ดจะเริ่มโผล่ออกมาทักทายตามรูตะกร้าแล้วครับให้เลือกเก็บตอนที่ดอกยังกลมๆแน่นๆหรือที่เราเรียกกันว่าระยะไข่ครับเพราะระยะนี้เนื้อจะแน่นหวานอร่อยแล้วก็ได้ราคาดีที่สุดด้วยครับเมื่อกี้ผมพูดถึงคำว่าการตัดใยใช่ไหมครับในทางวิชาการมันคืออะไรการตัดใยในวันที่4เนี่ยคือการเปิดปากถุงพลาสติกออกสัก 15-20 นาทีครับสาเหตุก็เพราะต้นกล้วยเขามีน้ำเยอะถ้าเราอบไว้นานไปมันจะเกิดก๊าซแอมโมเนียหรือก๊าซไข่เน่าสะสมอยู่ข้างในการเปิดถุงก็คือการระบายเอาก๊าซพิษพวกนั้นออกไปพร้อมกับเติมออกซิเจนบริสุทธิ์เข้ามาเพื่อส่งสัญญาณกระตุ้นให้เส้นใยเห็ดที่กำลังฟูเต็มที่เนี่ยเริ่มรวมตัวกันสร้างตุ่มดอกครับนี่แหละครับเคล็ดลับระดับเซียนที่ช่วยชีวิตไม่ให้วัสดุเน่าเสียกลางคันเอาละรู้ขั้นตอนหลักไปหมดแล้วมาถึงส่วนที่5ครับเคล็ดลับความสำเร็จที่จะช่วยอัปเกรดจากมือใหม่ให้กลายเป็นมือโปรได้ง่ายๆครับถ้าลงมือทำแล้วเจอปัญหาไม่ต้องตกใจครับนี่คือคู่มือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบด่วนๆถ้าทำแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวหรือกลิ่นเน่าแปลว่าวัสดุแฉะเกินไปและมีน้ำขังแล้วครับทางแก้คือต้องรีบเพิ่มการระบายอากาศทันทีแต่ถ้าบ่มไปแล้วทำไมเห็ดไม่ออกสักทีสาเหตุส่วนใหญ่มักจะมาจากการที่เรากดอัดวัสดุแน่นเกินไปจนอากาศถ่ายเทไม่ได้เส้นใยก็เลยเดินไม่ได้ครับต้องรื้อจัดชั้นใหม่ให้โปร่งกว่าเดิมแล้วสุดท้ายถ้าเปิดมาเจอราสีเขียวๆอันนี้คือจบข่าวครับแปลว่าเชื้อเห็ดหรือวัสดุเกิดการปนเปื้อนไปแล้วแนะนำให้เอาไปทิ้งทำปุ๋ยหมักเลยครับแล้วเริ่มทำใหม่โดยเน้นเรื่องความสะอาดให้รัดกุมกว่าเดิมครับและนี่คือโบนัสความรู้ทางวิชาการที่ว้าวมากๆครับทราบไหมครับว่าทำไมเราถึงเชียร์ต้นกล้วยนักหนานั่นก็เพราะในหยวกกล้วยเนี่ยมีฮอร์โมนพืชที่ชื่อว่าไซโตไคนินซ่อนอยู่ตามธรรมชาติครับสารตัวนี้เขามีหน้าที่เร่งการแบ่งเซลล์ของพืชพอเราเอามาใช้เพาะเห็ดฟางมันก็เลยเข้าไปช่วยกระตุ้นให้เส้นใยเห็ดฟางเจริญเติบโตแผ่ขยายได้เร็วแล้วก็แข็งแรงสุดๆไปเลยครับนี่แหละครับวิทยาศาสตร์ที่มาซัพพอร์ตภูมิปัญญาการเกษตรของเราแบบลงตัวเป๊ะๆเนื้อหาอัดแน่นจุใจกันไปเลยใช่ไหมครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงส่วนที่6ส่วนสุดท้ายของสารคดีนี้แล้วมาสรุปรวบยอดแล้วดูกันว่าสเต็ปต่อไปคืออะไรครับสรุปหัวใจสำคัญของสูตรตะกร้าจากหยวกกล้วยกันอีกทีนะครับวิธีนี้คือการดึงเอาศักยภาพของพื้นที่เล็กๆในเมืองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นการเปลี่ยนเศษวัสดุการเกษตรที่รอวันทิ้งให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งช่วยลดต้นทุนในกระเป๋าไปได้เยอะมากแถมยังควบคุมสภาพแวดล้อมได้ง่ายกว่าการทำกองลงดินเยอะเลยครับและผลลัพธ์ปลายทางที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะได้อาหารอินทรีย์คุณภาพเยี่ยมที่ปลอดภัย 100% เอาไว้กินเองในครอบครัวหรือจะทำขายเป็นรายได้เสริมก็ยั่งยืนสุดๆครับบทเรียนนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าแค่มีความรู้และจัดการอย่างถูกวิธีพื้นที่น้อยก็ไม่ใช่ข้อจำกัดในการทำเกษตรอีกต่อไปครับแล้วทุกคนล่ะครับพร้อมที่จะอัพเวลผลผลิตกันหรือยังสำหรับตอนหน้าอยากให้เรามาเจาะลึกเนื้อหาวัสดุปลูกพาร์ท 3.2 ซึ่งก็คือการเพาะเห็ดฟางจากต้นกล้วยแบบตั้งต้นตรงหรือพูดง่ายๆคือเพาะลงไปบนลำต้นกล้วยแบบไม่ต้องสับเลยอยากดูกันไหมครับถ้าอยากดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องเกษตรงอกงามต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอให้ทุกคนสนุกกับการเพาะเห็ดฟางนะครับสวัสดีครับต้นกล้วยหลังตัดเครืออย่าเพิ่งปล่อยให้เน่าทิ้งในสวนเด็ดขาดเลยนะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนลำต้นกล้วยธรรมดา1ต้นให้กลายเป็นโรงเพาะเห็ดฟางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ลองจินตนาการภาพดูนะครับดอกเห็ดฟางสดๆอวบๆแทงทะลุออกมาตามรูและรอยแยกของหยวกกล้วยมันเหมือนเรากำลังเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนของเหลือทิ้งทางการเกษตรให้กลายเป็นอาหารสดชั้นยอดที่พร้อมเสิร์ฟตรงจากสวนเลยล่ะครับมาสู่การเจาะลึกวัสดุปลูกในพาร์ท 3.2 นั่นก็คือการเพาะเห็ดฟางจากลำต้นกล้วยโดยตรงครับสูตรนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่มีสวนกล้วยเป็นของตัวเองหรือใครก็ตามที่อยากสร้างผลงานภาพสวยๆแปลกตาและเข้าใจง่ายจุดเด่นของมันคือเราจะดึงเอาความชื้นที่ซ่อนอยู่ในหยวกกล้วยมาเป็นตัวช่วยหล่อเลี้ยงเส้นใยเห็ดแบบเต็มๆแต่แน่นอนครับว่าเราต้องระวังเรื่องความแฉะการเน่าแมลงปลวกและการคลุมที่อับเกินไปให้ดีการเจาะลึกในวันนี้จะพาทุกท่านลงมือทำแบบจับมือทำเลยครับตั้งแต่การเลือกต้นกล้วยตัดท่อนเจาะรูเตรียมเชื้อฝังเชื้อคลุมบ่มตัดใยไปจนถึงวินาทีที่เราได้เก็บเห็ดระยะไข่กันเลยครับทีนี้ถ้าเราลองเทียบกันดูปกติเรามักจะคุ้นเคยกับวิธีแบบตะกร้าที่เราต้องมานั่งสับวัสดุให้ละเอียดใช่ไหมครับแต่วิธีแบบท่อนกล้วยธรรมชาตินี้ต่างออกไปเลยครับนอกจากเราจะได้ผลผลิตที่ดูอลังการตื่นตาตื่นใจแล้วเรายังได้ใช้ประโยชน์จากกลไกธรรมชาติของต้นกล้วยอย่างเต็มที่นั่นก็คือปริมาณน้ำและความชื้นมหาศาลในลำต้นที่พร้อมจะเป็นแหล่งอาหารและน้ำดื่มชั้นดีเลี้ยงเส้นใยเห็ดฟางได้โดยตรงโดยที่เราแทบต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับเพื่อให้เห็นภาพตรงกันนะครับการเพาะเห็ดฟางสูตรลำต้นหรือที่เราอาจจะเรียกเท่ๆว่า Banana Lock Method เนี่ยมันคือเทคนิคที่เราเอาท่อนกล้วยสดๆความยาวสัก 50-70 เซนติเมตรมาทำเป็นบ้านพักตากอากาศให้กับเส้นใยเห็ดครับหยวกกล้วยด้านในที่มีความนุ่มและชุ่มฉ่ำสุดๆจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตู้ฟักไข่ชั้นเลิศให้เชื้อเห็ดฟางเจริญเติบโตได้สบายๆแถมเรายังประหยัดแรงไม่ต้องมานั่งสับวัสดุปลูกให้ปวดหลังอีกต่างหากครับแต่เดี๋ยวก่อนครับในฐานะนักวิชาการเกษตรเราต้องมองให้ทะลุครบทุกมิติครับข้อดีของวิธีนี้คือชัดเจนมากไม่ต้องสับวัสดุภาพตอนเห็ดออกคือสวยงามอลังการสุดๆและมีแหล่งน้ำในตัวพร้อมสับแต่ข้อควรระวังที่เราต้องรู้ไว้เลยก็คือการควบคุมความชื้นมันจะท้าทายกว่าแบบตะกร้าครับถ้าเราจัดการไม่ดีคลุมพลาสติกแน่นเกินไปจนหายใจไม่ออกหรือเผลอเอาไปวางติดดินตรงๆโอกาสที่จะเกิดการเน่าเสียหรือโดนกองทัพปลวกและแมลงบุกรุกถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากทีเดียวครับเอาละครับเตรียมแคปหน้าจอเช็คลิสต์อุปกรณ์สำคัญกันไว้ได้เลยครับสิ่งที่เราต้องใช้มีแค่ต้นกล้วยสดหลังตัดเครือ1ต้นเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดีสัก 1-2 ก้อนรำละเอียดครึ่งกิโลกรัมแป้งข้าวเหนียว1ช้อนโต๊ะฟางข้าวแห้งนิดหน่อยมีดปลายแหลมหรือจะใช้สว่านก็ได้ครับพลาสติกใสสำหรับทำกระโจมและแสแลนพลางแสงเห็นไหมครับอุปกรณ์พื้นฐานแค่นี้หาได้ไม่ยากเลยเราก็พร้อมจะเริ่มลุยกันแล้วครับเข้าสู่ส่วนที่1ภาคปฏิบัติครับเรามาเริ่มเตรียมท่อนกล้วยกันเลยดีกว่าขั้นตอนนี้คือรากฐานสำคัญที่สุดเลยนะครับเริ่มกันที่การเลือกต้นกล้วยครับต้องเป็นต้นที่เพิ่งตัดเครือออกไปหมาดๆยังสดไม่เน่าไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวและไม่มีเชื้อราขึ้นนะครับจากนั้นจัดการตัดลำต้นให้เป็นท่อนยาวประมาณ 50-70 เซนติเมตรเพื่อให้เรายกย้ายและจัดวางได้ง่ายและนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับเวลาวางท่อนกล้วยต้องวางบนแผ่นพลาสติกหรือชั้นไม้ไผ่เท่านั้นห้ามวางแนบสัมผัสกับดินโดยตรงเด็ดขาดครับย้ำเลยนะครับเพื่อเป็นการตัดสิทธิพิเศษไม่ให้ปลวกและเชื้อราจากผิวดินขึ้นมาทำลายเห็ดของเราได้ครับขั้นตอนถัดมาคือการเปิดทางเข้าให้เชื้อเห็ดครับใช้สว่านหรือมีดปลายแหลมเจาะรูรอบๆท่อนกล้วยเลยให้ลึกเข้าไปถึงใจกลางหยวกอ่อนๆประมาณ 3-4 นิ้วโดยเว้นระยะห่างแต่ละรูประมาณ1ฝ่ามือกำลังดีครับและทริคเล็กๆคือให้เจาะสลับตำแหน่งกันเป็นแบบฟันปลานะครับสงสัยไหมครับว่าทำไมเพราะการจัดวางตำแหน่งแบบนี้จะช่วยกระจายพื้นที่ให้ดอกเห็ดมีช่องว่างในการแทงทะลุออกมาโชว์ตัวได้อย่างเต็มที่โดยไม่เบียดกันเองนั่นเองครับมาถึงส่วนที่2ภาคปฏิบัติกันต่อครับนั่นคือการฝังเชื้อและปิดแผลเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความละเอียดอ่อนนิดนึงครับมาครับเรามาเตรียมอาหารจานหลักให้เห็ดกันให้ขยี้ก้อนเชื้อเห็ดฟางให้ร่วนซุยเลยนะครับจากนั้นเอาไปผสมกับรำละเอียดและแป้งข้าวเหนียวคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็นำสูตรผสมนี้มาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆขนาดพอดีคำแล้วค่อยๆยัดลงไปในรูบนท่อนกล้วยที่เราเจาะไว้ครับข้อควรระวังตรงนี้คือใส่ลงไปเบาๆนะครับอย่าไปอัดซะแน่นปังจนไม่มีอากาศให้เส้นใยหายใจเอาแค่พอดีก็พอครับและนี่คือกฎเหล็กทางวิชาการที่ผมอยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจเลยนะครับห้ามเติมน้ำลงไปผสมในก้อนเชื้อเด็ดขาด
ฟังไม่ผิดครับห้ามเติมน้ำเพราะในหยวกกลัวที่เราใช้เนี่ยมันมีปริมาณความชื้นซ่อนอยู่มากกว่า 90% อยู่แล้วถ้าเราขืนเติมน้ำเข้าไปอีกส่วนผสมจะแฉะกลายเป็นโคลนและนั่นแหละครับคือจุดจบเส้นใยเห็ดจะจมน้ำตายและเน่าเสียก่อนที่จะได้เติบโตแน่นอนครับพอเราหยอดเชื้อเสร็จปุ๊บให้เอาฟางข้าวแห้งหรือจะเป็นกาบกล้วยชิ้นเล็กๆก็ได้ครับมาอุดปิดปากรูเอาไว้เบาๆการอุดปากรูแบบง่ายๆนี่แหละครับที่ทำหน้าที่เป็นประตูวิเศษช่วยดักจับความชื้นข้างในไม่ให้ระเหยหนีออกไปเร็วเกินไปและที่สำคัญคือมันช่วยบล็อกไม่ให้พวกแมลงตัวแสบแอบมุดเข้าไปวางไข่ทำลายเชื้อเห็ดของเราได้ด้วยครับขั้นตอนต่อไปคือการสร้างบ้านครับนำท่อนกล้วยของเราไปจัดวางในพื้นที่ร่มอากาศถ่ายเทได้สะดวกและต้องไม่โดนแสงแดดจัดนะครับจากนั้นนำพลาสติกใสมาคลุมทำเป็นกระโจมเพื่อจำลองสภาพเรือนกระจกจุดสังเกตที่สำคัญมากๆคือต้องเหลือช่องว่างอากาศระหว่างพลาสติกกับท่อนกล้วยไว้ด้วยอย่าคลุมจนพลาสติกไปรัดตึงแนบติดกับลำต้นกล้วยนะครับเพื่อให้ภายในกระโจมเกิดสภาพภูมิอากาศจุลภาคที่มีความอุ่นและความชื้นผสมผสานกันอย่างลงตัวที่สุดครับเข้าสู่ส่วนที่ 3 แล้วครับการบ่มเส้นใยและการตัดใยนี่คือช่วงเวลาแห่งการรอคอยและการใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยบริหารจัดการอย่างแท้จริงครับมีความจริงในเชิงวิชาการที่น่าทึ่งมากๆอย่างหนึ่งครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องเป็นต้นกล้วยความลับของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในฮอร์โมนพืชธรรมชาติที่เรียกว่าไซโตไคนินครับซึ่งพบได้มากในหยวกกล้วยสารตัวนี้แหละครับที่จะเข้ามาทำงานประสานกับเส้นใยเห็ดช่วยกระตุ้นและเร่งการแบ่งเซลล์ทำให้เส้นใยของเห็ดฟางเดินได้รวดเร็วและแข็งแรงเป็นพิเศษนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เอื้อเฟื้อต่อกันและกันอย่างสมบูรณ์แบบทีนี้เรามาดูไทม์ไลน์กันบ้างครับสำหรับช่วงวันที่ 1-4 คือบททดสอบความอดทนครับห้ามแอบเปิดพลาสติกดูเด็ดขาดปล่อยให้อุณหภูมิและความชื้นข้างในเขาทำงานประสานกันไปเงียบๆครับพอถึงวันที่ 5วันนี้คือวันสำคัญที่เราต้องเข้าไปจัดการเปิดระบายอากาศและหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 7-10 ก็เตรียมตัวรับความตื่นเต้นกับช่วงเวลาเก็บเกี่ยวได้เลยครับขอขยายความไฮไลท์ของวันที่ 5 สักนิดนะครับวันนี้คือจุดเปลี่ยนชี้เป็นชี้ตายเลยก็ว่าได้เราต้องทำการตัดใยครับทำได้ง่ายๆโดยการเปิดพลาสติกคลุมออกประมาณ 15-20 นาทีจังหวะนี้เองที่ออกซิเจนบริสุทธิ์จากภายนอกจะพุ่งเข้าไปปะทะกับเส้นใยเห็ดที่กำลังฟูๆทำให้เส้นใยเกิดอาการช็อกยุบตัวลงและกระตุ้นให้เริ่มจับตัวสร้างเป็นตุ่มดอกครับและที่สำคัญที่สุดการเปิดกระโจมนี้คือการระบายก๊าซแอมโมเนียและก๊าซไข่เน่าที่สะสมอยู่ออกมาเพื่อป้องกันไม่ให้เห็ดของเราสำลักก๊าซพิษตายยกกระโจมนั่นเองครับถ้าลองดูจากแผนภาพวงจรนี้ความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆมันชัดเจนมากๆครับการรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมควบคู่ไปกับการเปิดระบายอากาศอย่างถูกจังหวะเวลาส่งผลโดยตรงต่อการกระตุ้นให้เกิดตุ่มดอกที่สมบูรณ์การจะเป็นนักเพาะเห็ดที่เก่งไม่ใช่แค่ปลูกเป็นนะครับแต่คือการเป็นยอดนักบริหารจัดการสภาพแวดล้อมนั่นเองครับเดินทางมาถึงส่วนที่ 4 แล้วครับการแก้ปัญหาและเคล็ดลับสำคัญส่วนนี้จะช่วยปิดประตูความล้มเหลวสำหรับมือใหม่ได้ชะงัดนะครับทบทวนกฎเหล็กกันแบบกระชับเลยนะครับห้ามใช้ต้นกล้วยที่เริ่มเน่าเด็ดขาดห้ามวางท่อนกล้วยแนบกับดินห้ามคลุมพลาสติกจนมิดไม่มีช่องอากาศและข้อสังเกตสำคัญถ้าเดินไปใกล้ๆกระโจมแล้วจมูกสัมผัสได้ถึงกลิ่นเปรี้ยวหรือเหม็นอัปทะเข้ามาให้รีบเปิดระบายอากาศทันทีครับอีกเรื่องคืออย่ามือหนักใส่รายละเอียดเยอะเกินไปนะครับเพราะการทำแบบนั้นมันคือการเปิดไฟเขียวเชื้อเชิญให้ราเขียวเข้ามาแย่งอาหารเห็ดของเรานั่นเองครับและนี่ครับถ้าเราดูแลใส่ใจตามขั้นตอนทั้งหมดอย่างเคร่งครัดผลลัพธ์ที่ได้มันจะชื่นใจแบบนี้เลยครับดอกเห็ดฟางที่ขาวอวบทรงสวยจะพากันดันตัวเองแทงทะลุออกมาจากรูและรอยแยกที่เราเจาะเตรียมไว้เป็นภาพความสำเร็จที่ทรงพลังและเป็นผลงานศิลปะทางเกษตรที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวแน่นอนครับแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือดอกเห็ดในระยะไข่แบบที่เห็นนี่แหละครับมันคือระยะที่กลมแน่นและสมบูรณ์แบบที่สุดระยะนี้คือสุดยอดของความอร่อยเลยนะครับเนื้อจะแน่นหวานกรอบและอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการแบบจัดเต็มลองคิดดูสิครับอาหารสดพรีเมียมขนาดนี้เติบโตมาจากสิ่งที่หลายคนเคยมองว่าเป็นแค่ขยะทางการเกษตรเท่านั้นเองบทสรุปของการเจาะลึกในวันนี้การเพาะเห็ดฟางสูตรลำต้นกล้วยไม่ใช่แค่การปลูกพืชครับแต่มันคืองานศิลปะที่ผสานการจัดการของเสียเข้ากับการผลิตอาหารได้อย่างชาญฉลาดและลงตัวที่สุดมันคือการชุบชีวิตต้นกล้วยที่กำลังจะเน่าเปื่อยให้กลายมาเป็นโรงเพาะธรรมชาติที่ทรงคุณค่าสร้างมูลค่าเพิ่มสร้างภาพที่สวยงามน่าจดจำแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องแลกมาด้วยความเข้าใจและศิลปะในการควบคุมความชื้นและอากาศให้สมดุลครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์ความรู้การเกษตรดีๆแบบนี้ออกไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับก่อนจากกันลองนึกภาพตามผมดูสิครับ
ถ้าท่อนกล้วยที่เคยถูกมองว่าเป็นขยะยังสามารถพลิกโฉมเป็นแหล่งอาหารพรีเมียมมูลค่าสูงได้ขนาดนี้ แล้วในส่วนของเรายังมีทรัพยากรธรรมชาติอะไรอีกบ้างที่นอนรอให้เราไปค้นพบมูลค่าที่ซ่อนอยู่คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้หน่อยครับว่าอยากให้เรานำวัสดุปลูกชนิดไหนมาเจาะลึกกันต่อในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกับการเกษตรสวัสดีครับ ใบไผ่แห้งที่ร่วงเต็มสวนหลายคนกวาดทิ้งเผาทิ้งหรือปล่อยให้ทับถมอยู่ใต้กอไปเฉยๆใช่ไหมครับแต่วันนี้เราจะมาทดลองเปลี่ยนใบไผ่เหล่านี้ให้กลายเป็นวัสดุปลูกเห็ดฟางแบบต้นทุนต่ำกันครับถ้าใครมีสวนไผ่หรือมีใบไผ่แห้งจำนวนมากข้อมูลนี้อาจช่วยให้ของเหลือในสวนมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้หลังน่าทึ่งเลยละครับเราจะเข้าสู่วัสดุปลูกพาร์ท 4 คือใบไผ่วัสดุที่หาได้ง่ายมากแต่หลายคนยังไม่รู้ว่าสามารถนำมาทดลองเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางชั้นยอดได้จุดเด่นของเขาคือมีเส้นใยสูงโปร่งระบายอากาศดีครับแต่ก็มีข้อควรระวังนะคือใบไผ่แห้งเนี่ยมีผิวเคลือบทำให้น้ำซึมเข้ายากและย่อยช้ากว่าฟางข้าวเนื้อหาในวันนี้จะพาทำแบบจับมือทำเลยครับตั้งแต่คัดใบไผ่แช่น้ำปรับความชื้นเตรียมเชื้อขึ้นกองบ่มเชื้อตัดใยไปจนถึงเก็บเกี่ยวกันเลยทีเดียวลองนึกภาพตามนะครับทำไมเราต้องทนสูดควันไฟจากการเผาใบไผ่แห้งในเมื่อมันสามารถกลายเป็นของมีค่าได้การเปลี่ยนของเหลือทิ้งให้เป็นต้นทุนที่ต่ำลงถือเป็นหัวใจสำคัญของการเกษตรยุคใหม่เลยนะครับมันเหมือนกับการดึงเอาความลับของป่ามาใช้สร้างรายได้เข้ากระเป๋าเราแบบง่ายๆเลยล่ะครับเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูสิ่งที่เราจะลุยกันในวันนี้ดีกว่าเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนของเสียเป็นรายได้จุดเด่นของใบไผ่การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ขั้นตอนการขึ้นกองแบบละเอียดยิบการดูแลและตัดใหญ่ไปจนถึงเคล็ดลับสู่ความสำเร็จครับส่วนที่ 1 เปลี่ยนของเสียเป็นรายได้ ส่วนที่ 2 จุดเด่นของใบไผ่ความลับจากธรรมชาติที่เราต้องรู้ครับรู้ไหมครับว่าทำไมใบไผ่ถึงน่าสนใจข้อดีของเขาคือมีสารซิลิก้าสูงมากๆซึ่งเจ้าซิลิก้านี่แหละครับที่ช่วยให้ดอกเห็ดฟางของเรามีความเหนียวเนื้อแน่นกระชับและที่สำคัญคือไม่บานเร็วจนเกินไปแถมในใบไผ่ยังมีเชื้อราท้องถิ่นที่เป็นมิตรคอยช่วยยับยั้งราเขียวได้ดีอีกด้วยแต่ทุกอย่างมีเหรียญ2ด้านครับข้อควรระวังคือใบไผ่แห้งจะมีชั้นแว็กซ์หรือสารเคลือบเงาที่ค่อนข้างหนาสังเกตไหมครับเวลาน้ำหยดใส่มันจะกลิ้งไปมาเหมือนใบบัวเลยนั่นแหละครับทำให้น้ำซึมเข้ายากและย่อยสลายช้ากว่าฟางข้าวเราเลยเอามาใช้เพาะทันทีไม่ได้ต้องผ่านการหมักหรือแช่น้ำก่อนครับเข้าสู่ส่วนที่ 3 การเตรียมวัสดุอุปกรณ์ซึ่งบอกเลยว่าหาง่ายและต้นทุนต่ำสุดๆครับลองสำรวจรอบๆสวนดูนะครับสิ่งที่เราต้องใช้หลักๆก็มีใบไผ่แห้งที่สะอาดๆสัก 2-3 กระสอบเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดี 2-3 ก้อนรำละเอียดสักครึ่งถึง1กิโลกรัมปูนขาวหรือจะเป็นปูนมาวก็ได้ครับ 1-2 กำมือแล้วก็ถ้ามีปุ๋ยคอกแห้งเก่าๆปนๆก็เตรียมไว้ใช้นิดหน่อยครับอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีแบบไม้ขนาดมาตรฐาน 30x45x25 เซนติเมตรพลาสติกใสสำหรับคลุมกองแสแลนพรางแสงแล้วก็บัวรดน้ำหรือกระบอกพ่นฝอยครับเห็นไหมครับแทบจะไม่ต้องซื้อหาอะไรให้วุ่นวายเลยมาถึงส่วนที่ 4 ครับขั้นตอนการขึ้นกองตรงนี้เรามาลงมือปฏิบัติจริงกันเลยครับสเต็ปแรกเริ่มจากการคัดใบไผ่ก่อนครับเอาใบที่สะอาดไม่ขึ้นราไม่มีกลิ่นเหม็นอับแล้วนำไปแช่ในน้ำที่ผสมปูนขาวอ่อนๆทิ้งไว้สัก 1-2 คืนเพื่อจัดการกับชั้นแว็กซ์ที่ผมบอกไปตอนต้นให้ใบไผ่มันนิ่มลงครับทีนี้พอครบกำหนดเราก็ยกขึ้นมาพักให้เสด็จน้ำวิธีเช็คความชื้นง่ายๆเลยนะให้ลองกำใบไผ่ขึ้นมาแล้วบีบดูครับมันต้องรู้สึกนิ่มมือมีน้ำซึมออกมาตามง่ามนิ้วนิดๆแต่ต้องไม่หยดเป็นสายน้ำนะครับถ้าได้แบบนี้ถือว่าความชื้นเป๊ะเลยครับมาเตรียมเชื้อเห็ดกันต่อครับนำเชื้อเห็ดฟางมาขยี้เบาๆให้ร่วนจากนั้นผสมรำละเอียดลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันและนี่ครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆการเติมมูลวัวแห้งเก่าลงไปนิดหน่อยจะเปรียบเสมือนเครื่องดื่มชูกำลังชั้นดีเลยครับมันเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้เส้นใยเห็ดฟางของเราเดินได้ดุดันและแข็งแรงสุดๆแต่ขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่าต้องใส่แต่น้อยและมูลวัวนั้นต้องแห้งสนิทจริงๆไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาครับทีนี้การขึ้นกองให้เราหาพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมขังระบายน้ำได้ดีนะครับวางแบบไม้ลงไปแล้วใส่ใบไผ่ที่เราแช่น้ำเตรียมไว้ลงไปให้หนาประมาณสัก10 เซนติเมตรสิ่งที่น่าสนใจมากสำหรับใบไผ่คือมันมีความโปร่งและยุบตัวยากกว่าฟางข้าวมากครับดังนั้นเราต้องออกแรงกดให้แน่นกว่าปกติเลยนะครับไม่อย่างนั้นกองจะหลวมอากาศเข้าเยอะเกินไปและความชื้นที่เราอุตส่าห์เตรียมไว้ก็จะระเหยหายไปอย่างรวดเร็วครับพอกดใบไผ่ชั้นแรกจนแน่นตึบแล้วให้เรานำเชื้อเห็ดที่ผสมไว้มาโรยบริเวณขอบกองครับโดยเว้นระยะห่างจากขอบไม้เข้ามาด้านในสัก 1-2 นิ้ว
ทำไมต้องโรยขอบรู้ไหมครับ เพราะขอบกองคือจุดที่มีการถ่ายเทอากาศดีที่สุด ดอกเห็ดจะแทงยอดออกมาได้ง่ายที่สุดนั่นเองครับ เราจะทำสลับชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ 3 ชั้นนะครับ ส่วนชั้นบนสุดชั้นที่ 4 ให้เราเปลี่ยนมาโรยเชื้อให้กระจายทั่วทั้งหน้ากองเลย แล้วปิดทับด้วยใบไผ่บางๆ หรือถ้าใครมีฟางข้าวชื้นๆ เอามาปิดทับหน้ากองชั้นบนสุดอีกที จะเป็นการช่วยกักเก็บความชื้นได้ยอดเยี่ยมไปเลยครับ ส่วนที่ 5 การดูแลและตัดใยช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าเป็นนาทีทองของเส้นใยเลยล่ะครับ ทันทีที่เราดึงแบบไม้ออกต้องรีบคลุมกองด้วยพลาสติกใสให้มิดชิดเลยนะครับแล้วทับด้วยแสแลนพลางแสงอีกชั้นการคลุมพลาสติกใสเนี่ยมันอารมณ์เหมือนเราสร้างห้องอบซาวน่าขนาดย่อมๆให้กับเห็ดของเราเพื่อกักเก็บทั้งความร้อนและความชื้นโดยเฉพาะช่วง 1-3 วันแรกเป็นช่วงที่เปราะบางมากห้ามใจอ่อนไปเปิดพลาสติกดูบ่อยๆเด็ดขาดนะครับต้องปล่อยให้เส้นใยได้บ่มตัวในอุณหภูมิที่อุ่นคงที่ครับ พอเข้าสู่วันที่ 4 หรือวันที่ 5 ก็จะมาถึงศัพท์เทคนิคที่คนทำเห็ดคุ้นเคยกันดี นั่นคือการตัดใยครับ ฟังดูเหมือนต้องเอากรรไกรไปตัดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันคือการเปิดพลาสติกออกเพื่อระบายอากาศนั่นเอง ให้ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเห็นเส้นใยสีขาวๆเดินฟูฟ้องอยู่บนกองหน้าตาคล้ายๆกับใยแมงมุม นั่นแหละครับสัญญาณที่ดีให้เปิดพลาสติกออกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ให้ออกซิเจนใหม่ๆเข้าไปกระตุ้น พร้อมกับใช้กระบอกฉีดพ่นละอองฝอยพ่นน้ำเบาๆไปในอากาศเหนือหน้ากอง การทำแบบนี้จะทำให้เส้นใยที่ฟูๆยุบตัวลง และเป็นการสั่งการให้เส้นใยเริ่มจับตัวกันเพื่อสร้างดอกเห็ดครับ ส่วนที่ 6 เคล็ดลับสู่ความสำเร็จ กฎเหล็กที่แยกมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่นครับ จุดชี้วัดความสำเร็จมีอยู่ 5 ข้อเน้นๆเลยครับข้อแรกใบไผ่ต้องผ่านการแช่น้ำให้นิ่มจริงๆอย่าใจร้อนนะครับข้อ 2 ตอนขึ้นกองต้องออกแรงกดให้แน่นกว่าใช้วัสดุอื่นๆข้อ 3 อย่ามือเติบใส่รำหรือปุ๋ยคอกมากเกินไปเพราะแทนที่เห็ดจะได้กินมันจะกลายเป็นบุฟเฟ่ของราเขียวแทนครับข้อ 4 อย่างที่บอกว่าใบไผ่เขาหายใจเก่งระบายอากาศดีดังนั้นควรเลือกตั้งกองในจุดที่เรารับแสงแดดอ่อนๆยามเช้าเพื่อช่วยอุ่นเครื่องเพิ่มอุณหภูมิในกองและข้อสุดท้ายสำคัญมากเวลาให้น้ำห้ามฉีดน้ำแรงๆอัดใส่ดอกเห็ดหรือตัวกองโดยตรงเด็ดขาดนะครับให้ใช้วิธีพ่นเป็นละอองฝอยรอบๆกองแทนเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมโดยไม่ไปทำร้ายผลผลิตของเราครับสรุปแล้วใบไผ่ถือเป็นวัสดุปลูกเห็ดฟางที่น่าทึ่งมากๆนะครับโดยเฉพาะสำหรับใครที่มีสวนไผ่อยู่แล้วมันหาได้ง่ายและเป็นการลดขยะการเกษตรที่ชาญฉลาดสุดๆแต่หัวใจสำคัญที่มองข้ามไม่ได้เลยคือต้องแช่น้ำให้นิ่มกดกองให้แน่นและคุมความชื้นให้เป๊ะครับผลผลิตจะปังแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพเชื้อความชื้นอุณหภูมิและความเอาใจใส่ของทุกท่านนี่แหละครับถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์และช่วยจุดประกายไอเดียใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรงอกงามไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าอยากให้เรานำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรชนิดไหนมาเจาะลึกทดลองให้ดูในบทเรียนต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเพาะเห็ดนะครับและพบกันใหม่สวัสดีครับผักตบชวาที่หลายคนมองว่าเป็นวัชพืชขวางคลองวันนี้เราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางในตะกร้ากันครับวันนี้เราจะเข้าสู่วัสดุปลูกพาร์ทที่ 5 ว่าด้วยเรื่องของผักตบชวาครับแต่ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับมีจุดสำคัญมากที่มือใหม่มักจะพลาดคือถ้าใช้ผักตบสดเกินไปกองมันจะเน่าแฉะและเห็ดจะไม่ออกเลยครับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ผมจะพามาจับมือทำกันแบบทุกขั้นตอนเพราะเปลี่ยนวัชพืชน้ำไร้ค่าให้กลายเป็นผลผลิตที่มีมูลค่ากันครับหลายคนคงตั้งคำถามในใจแล้วใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาของแหล่งน้ำเนี่ยมันจะกลายมาเป็นขุมทรัพย์ทางการเกษตรได้จริงเหรอคำตอบคือจริง 100% ครับผักตบชวาคือวัสดุเพาะเห็ดฟางที่มีต้นทุนเป็นศูนย์และให้ผลผลิตที่สูงปรี๊ดเลยล่ะครับแต่สิ่งที่เราต้องระวังแบบขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือการเตรียมการครับหากเรานำผักตบชวาสดๆที่กำลังอุ้มน้ำเต็มที่มาใช้โดยไม่ผ่านกระบวนการมันจะกลายเป็นกับดักความชื้นที่ทำให้เกิดเชื้อราเสียและกลิ่นเหม็นเน่าทันทีดังนั้นหัวใจหลักของเรื่องราวในวันนี้คือการจัดการกับความชื้นให้อยู่หมัดนั่นเองครับและนี่คือแผนที่นำทางของเราในวันนี้นะครับเราจะไล่กันไปตั้งแต่เรื่องพื้นฐานจากวัชพืชสู่ผลผลิตอุปกรณ์ที่ต้องใช้วิธีการเตรียมการจัดชั้นการบ่มและปิดท้ายด้วยเคล็ดลับเด็ดๆเพื่อเพิ่มผลผลิตครับเอาละครับมาลุยกันที่ส่วนแรกกันเลยจากวัชพืชสู่ผลผลิตลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับตามธรรมชาติแล้วผักตบชวาเขามีก้านที่อวบน้ำมีเซลล์ที่กักเก็บความชื้นได้ยอดเยี่ยมมากๆแถมโครงสร้างยังย่อยสลายง่ายสุดๆนี่แหละครับคือบุฟเฟ่มื้อใหญ่ที่เส้นใหญ่เห็ดฟางพร้อมดึงไปใช้ได้ทันทีแต่
เหรียญมี2ด้านเสมอในข้อดีมันก็มีข้อควรระวังที่อันตรายที่สุดแฝงอยู่ครับนั่นก็คือหากเราใช้ตอนที่มันยังสดเกินไปปริมาณน้ำที่ล้นเกินพอดีจะไปบล็อกอากาศทำให้กองเพาะเกิดสภาวะขาดออกซิเจนสุดท้ายก็จะหมักหมมเหม็นเน่าและเส้นใยเห็ดก็ตายเรียบครับทีนี้เรามาเช็คลิสต์อุปกรณ์ในส่วนที่ 2 กันครับว่าต้องเตรียมอะไรบ้างอุปกรณ์ทั้งหมดหาได้ง่ายๆใกล้ตัวเลยครับหลักๆเริ่มจากผักตบชวาสดสัก 2-3 กระสอบตะกร้าพลาสติกทรงกลมสีดำหรือแบบที่มีรูรอบด้าน 1-2 ใบรูพวกนี้นะครับที่จะช่วยระบายอากาศและเป็นประตูให้ดอกเห็ดโผล่ออกมาต่อมาคือเชื้อเห็ดฟางคุณภาพดี 1-2 ก้อนเน้นเส้นใยเดินเต็มขาวนวลนะครับรำละเอียดสักครึ่งกิโลกรัมสำหรับเป็นอาหารเสริมปูนขาวนิดหน่อยเพื่อปรับสภาพกรดด่างและที่ขาดไม่ได้เลยคือฟางข้าวแห้งหรือซางอ้อยเพื่อช่วยพยุงโครงสร้างรวมไปถึงถุงพลาสติกสีดำสำหรับคลุมบ่มครับภาพที่เห็นนี้คือหน้าตาของวัสดุที่พร้อมใช้งานแล้วครับสังเกตนะครับว่าขนาดชิ้นส่วนจะไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปแต่สิ่งที่ผมอยากเน้นย้ำที่สุดเลยก็คือความสะอาดครับผักตบชวาที่เราช้อนขึ้นมาต้องคัดแบบที่สดไม่เน่าไม่เหม็นไม่มาจากคลองที่ปนเปื้อนสารเคมีและต้องล้างดินโคลนออกให้เกลี้ยงก่อนสับนะครับจำไว้เลยว่าความสะอาดคือกรอบป้องกันเชื้อราคู่แข่งที่เจ๋งที่สุดของเราครับมาถึงหัวใจสำคัญในส่วนที่ 3 ครับนั่นก็คือขั้นตอนการเตรียมผักตบชวาจุดนี้คือจุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับขอให้ทำตาม4ขั้นตอนนี้เป๊ะๆเริ่มจากสับผักตบชวาทั้งก้านและใบให้เป็นท่อนสั้นๆประมาณ 2-3 นิ้วเพื่อให้จัดชั้นง่ายและเชื้อเดินสะดวกจากนั้นเอาไปตากแดดอ่อนๆหรือผึ่งลมสัก 1-2 แดดเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการทำให้สลดครับเพื่อรีดน้ำส่วนเกินและไล่กลิ่นเขียวทิ้งพอสลดได้ที่ก็นำไปแช่ในน้ำผสมปูนขาวอ่อนๆทิ้งไว้ประมาณ 6-12 ชั่วโมงตัวปูนขาวจะช่วยปรับสมดุลได้ดีเยี่ยมเลยครับเสร็จแล้วก็ช้อนขึ้นมาพักให้เสด็จน้ำครับแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าความชื้นพอดีแล้วผมมีทริคง่ายๆที่เรียกว่า moisture squeeze test มาฝากครับให้หยิบผักตบชวาที่เสด็จน้ำแล้วขึ้นมา1 กำมือและออกแรงบีบครับสัมผัสต้องนุ่มยืดหยุ่นและมีน้ำซึมตามง่ามนิ้วออกมาแค่นิดเดียวเท่านั้นย้ำเลยนะครับถ้าบีบแล้วน้ำหยดติ๊งๆเป็นสายแปลว่ายังแฉะเกินไปต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้งลงอีกนิดเพราะความแฉะจะรัดคอเส้นใยเห็ดจนหายใจไม่ออกและตายในที่สุดครับเมื่อวัสดุพร้อม 100% เราก็เข้าสู่ส่วนที่ 4 ครับมาจัดชั้นในตะกร้ากันโครงสร้างชั้นแรกเริ่มง่ายๆแบบนี้ครับเอาฟางข้าวแห้งหรือซางอ้อยมารองก้นตะกร้าไว้บางๆก่อนเพื่อสร้างโพรงระบายอากาศจากนั้นใส่ผักตบชวาสับลงไปให้หนาสัก 2-3 นิ้วเคล็ดลับคือให้ใช้มือกดเบาๆให้แน่นพอดีนะครับอย่าไปกระทุ้งหรืออัดจนทึบเด็ดขาดไม่อย่างนั้นแกนกลางตะกร้าจะไม่มีอากาศหายใจแล้วเกิดสภาวะหมักหมมจนเน่าเสียได้ง่ายๆเลยครับพอได้ชั้นวัสดุแล้วให้เอาเชื้อเห็ดที่ขยี้ร่วนผสมรำละเอียดเบาๆมาโรยเฉพาะบริเวณขอบตะกร้าโดยรอบครับทำไมต้องเป็นขอบตะกร้าก็เพราะตรงนั้นอากาศถ่ายเทดีที่สุดและดอกเห็ดก็รอแทงออกทางรูตะกร้าอยู่แล้วครับจากนั้นทำซ้ำสูตรเดิมเลยทั้งใส่ผักตบและโรยเชื้อวนไปจนได้ครบ3ชั้นครับสำหรับชั้นบนสุดให้โรยเชื้อกระจายให้ทั่วเป็นแผ่นเลยเพื่อให้งอกแบบจัดเต็มแล้วปิดทับด้วยผักตบชวาบางๆหรือฟางชื้นเพื่อห่มผ้าเก็บอุณหภูมิให้เขาครับจัดตะกร้าเสร็จแล้วก็มาลุยกันต่อในส่วนที่ 5 ครับการบ่มและควบคุมอุณหภูมิขั้นตอนนี้ให้เราเอาพลาสติกสีดำมาคลุมตะกร้าให้มิดชิดเลยครับนำไปวางในที่ร่มอบอุ่นและไม่โดนแดดจัดไทม์ไลน์สำคัญท่องไว้เลยครับช่วงวันที่1 ถึง 3ห้ามเปิดเด็ดขาดปล่อยให้ความร้อนสะสมเพื่อกระตุ้นเส้นใยให้วิ่งเต็มที่พอถึงวันที่ 4นี่คือจุดเปลี่ยนครับให้เปิดพลาสติกออกสัก 15-20 นาทีเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการตัดใยครับเป็นการระบายก๊าซอับออกไปถ้าสังเกตว่าวัสดุแห้งไปก็ออกฟอกกี้พ่นละอองน้ำรอบๆตะกร้าหรือผนังถุงได้เลยแต่อย่าฉีดอัดแรงๆลงไปตรงๆนะครับจากนั้นก็ปิดคลุมไว้ตามเดิมพอเข้าสู่วันที่ 7-10 เส้นใยที่สมบูรณ์จะรวมตัวกันเป็นตุ่มดอกเล็กๆทะลุออกมาตามร่องวัสดุครับช่วงนี้เขาจะโตไวมากเหมือนเสกได้จังหวะทองในการเก็บเกี่ยวคือตอนที่ดอกเห็ดยังเป็นรูปทรงไข่กลมๆเนื้อแน่นๆนี่แหละครับน้ำหนักดีที่สุดและได้ราคาสูงสุดเลยเวลาเก็บก็ใช้วิธีบิดหมุนเบาๆดึงออกครับอย่ากระแทกแรงเดี๋ยวจะไปดึงตุ่มดอกเล็กๆของรุ่นต่อไปหลุดออกมาด้วยและก่อนจะลากันไปเรามาดูส่วนที่ 6 เคล็ดลับเพื่อรีดผลผลิตให้ได้สูงสุดกันครับสรุปกฎเหล็กกันอีกรอบนะครับข้อแรกห้ามใช้ผักตบชวาสดจัดต้องตากให้สลดก่อนเสมอข้อ2ตอนวางตะกร้าบ่มหาอิฐมายกให้สูงจากพื้นดินสักนิดครับจะได้ไม่ดูดความเย็นและโคลนแฉะขึ้นมา
ข้อ 3. ถ้าระหว่างบ่มเปิดมาแล้วเจอกลิ่นเปรี้ยวหรือเหม็นเน่าให้รีบเปิดพลาสติกระบายอากาศทันทีครับและข้อสุดท้ายผักตบชวาย่อยสลายไวมากถ้ารอบนี้กองวัสดุยุบตัวหัวภาพรอบหน้าให้เพิ่มฟางข้าวหรือซางอ้อยเข้าไปเป็นโครงสร้างค้ำยันให้มากขึ้นแค่นี้ก็เป๊ะแล้วครับเห็นไหมครับว่าผักตบชวาวัชพืชที่เคยเป็นปัญหาของสายน้ำสามารถแปลงร่างมาเป็นวัสดุเพาะเห็ดฟางชั้นยอดได้ด้วยต้นทุนแทบจะ0 บาทขอแค่เราเข้าใจหลักการจัดการความชื้นให้เป๊ะไม่ใจร้อนใช้ของสดเกินไปและดูแลเรื่องอุณหภูมิอย่างพิถีพิถันการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าก็จะเป็นเรื่องที่ทำง่ายและสร้างรายได้ให้เราอย่างเป็นกอบเป็นกำแน่นอนครับหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้จะจุดประกายไอเดียให้หลายๆท่านพร้อมลงมือทำตามกันนะครับถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรงอกงามถ้าหลายท่านกำลังคิดว่าการเพาะเห็ดฟางต้องมีพื้นที่กว้างๆต้องขึ้นกองยาวๆเท่านั้นวันนี้เราจะมาเปลี่ยนความคิดนั้นกันครับเพราะแค่ฟางข้าว1 มัดตะกร้า1 ใบแล้วก็เชื้อเห็ดคุณภาพดีเนี่ยสามารถกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะเห็ดฟางแบบประหยัดพื้นที่ได้แล้วเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่มีพื้นที่หลังบ้านนิดเดียวหรือคนที่อยากทดลองก่อนลงสนามจริงวันนี้เราจะเข้าสู่วัสดุปลูกพาร์ท 6นั่นก็คือฟางข้าวครับแต่เราจะไม่ทำแบบกองใหญ่นะครับเราจะปรับมาเป็นสูตรเพาะในตะกร้าฟางข้าวถือเป็นวัสดุมาตรฐานเลยเพราะหาซื้อง่ายเส้นใยหบผสมแถมยังย่อยสลายได้ดีเยี่ยมแต่หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับต้องแช่ให้ชื้นพอดีไม่แห้งไม่แฉะใส่เชื้อให้ถูกตำแหน่งบ่มให้ได้อุณหภูมิและต้องตัดใยให้ถูกจังหวะบทสรุปเนื้อหานี้จะพาทำแบบจับมือทำทุกขั้นตอนเลยครับสำหรับโครงสร้างเนื้อหาในวันนี้มี6ส่วนหลักๆด้วยกันครับเริ่มตั้งแต่การทลายข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ทำไมต้องเป็นสูตรตะกร้าการเตรียมอุปกรณ์ขั้นตอนลงมือทำแบบ step by step ไขความลับเรื่องอุณหภูมิและความชื้นและปิดท้ายด้วยการสรุปทริคเด็ดๆเพื่อให้ได้ผลผลิตที่งอกงามครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกการทลายข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ครับหลายคนมักจะติดภาพจำใช่ไหมครับว่าโหถ้าจะเป็นนักเพาะเห็ดฟางมือโปรเนี่ยต้องมีที่ดินแปลงใหญ่ๆมีโรงเรือนขนาดมหึมาหรือไม่ก็ต้องมีลานกว้างๆไว้สุมกองฟางขนาดใหญ่เท่านั้นแต่คำถามที่น่าสนใจก็คือการเพาะเห็ดฟางให้ได้ผลผลิตปังๆดอกอบอวบจำเป็นต้องใช้พื้นที่กว้างขวางขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่าบอกเลยครับว่าไม่จำเป็นเสมอไปครับลองเปรียบเทียบกันดูนะครับระหว่างการทำกองฟางแบบดั้งเดิมที่ต้องลงแรงเยอะมากทั้งยกทั้งจัดกองกินพื้นที่มหาศาลกับระบบตะกร้าที่กระทะรัดสุดๆจะเห็นความต่างชัดเจนเลยครับวิธีใหม่นี้คือการย่อส่วนกระบวนการทั้งหมดให้มาอยู่ในภาชนะแค่ใบเดียวที่สำคัญคือสามารถยกหรือเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้สบายมากๆครับคำตอบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับเรื่องนี้ก็คือแค่เรามีฟางข้าวแห้งสะอาดสักมัดหนึ่งตะกร้าพลาสติกธรรมดาทั่วไปแล้วก็เชื้อเห็ดฟางชั้นดีเราก็สามารถเปลี่ยนมุมเล็กๆหลังบ้านหรือแม้แต่ระเบียงแคบๆให้กลายเป็นแหล่งผลิตอาหารที่อุดมสมบูรณ์ได้ทันทีเลยล่ะครับทีนี้มาเจาะลึกกันในส่วนที่2ครับว่าทำไมการย่อส่วนมาใช้สูตรตะกร้าถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุดโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดข้อดีของการเพาะในตะกร้ามีเพียบเลยครับอย่างแรกเลยคือควบคุมง่ายย้ายหลบฝนหลบแดดได้สะดวกใช้พื้นที่น้อยสุดๆแถมเรายังสังเกตการเติบโตได้ชัดเจนด้วยนะดอกเห็ดเขาจะแทงทะลุออกตามรูตะกร้าอย่างเป็นระเบียบเลยครับทำให้เก็บเกี่ยวง่ายถือเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำมากเหมาะกับผู้ที่เริ่มต้นอยากลองวิชาก่อนขยายสเกลแต่ขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับข้อควรระวังสำคัญคืออย่าอัดฟางจนแน่นเกินไปเพราะเห็ดเขาก็ต้องการทั้งความชื้นและอากาศหายใจเหมือนกันครับเอาละครับก่อนจะไปลุยกันเราต้องมาเตรียมอาวุธให้พร้อมกันก่อนในส่วนที่3นี่คือขั้นตอนสำคัญในการสร้างบ้านชั้นเลิศให้กับเส้นใยเห็ดของเราครับรายการอุปกรณ์นั้นหาได้รอบตัวเลยครับเริ่มจากวัสดุหลักคือฟางข้าวแห้งที่สะอาดเน้นว่าต้องไม่ขึ้นรานะครับประมาณ 1-2 กระสอบเชื้อเห็ดฟางก้อนขาวๆหอมๆสัก 1-2 ก้อนอาหารเสริมอย่างรำละเอียดสักครึ่งกิโลกรัมหรือจะใช้ผักตบชวาก็ได้ส่วนนางเอกของเราคือตะกร้าพลาสติกแบบมีรูรอบด้านขนาดสัก 12x14 หรือ 18x11 นิ้วและที่ขาดไม่ได้เลยคือถุงพลาสติกไว้คลุมตะกร้าเพื่อทำเป็นโรงเรือนจำลองครับเตรียมกระบอกฉีดน้ำกับปูนขาวไว้สักนิดด้วยนะครับอุปกรณ์พร้อมแล้วเข้าสู่ส่วนที่4กันเลยมาลงมือทำไปพร้อมๆกันทีละสเต็ปเพื่อจัดโครงสร้างชั้นฟางให้เป๊ะที่สุดครับ
เฟสแรกเตรียมฟางกันก่อนครับสเต็ปแรกเลือกฟางข้าวที่แห้งสะอาดไม่เหม็นอับและต้องไม่มีสารเคมีเจือปนสเต็ปที่2เพื่อให้ใส่ตะกร้าง่ายขึ้นให้เราตัดหรือฉีกฟางให้สั้นลงเหลือสัก 4-6 นิ้วแล้วนำไปแช่น้ำผสมปูนขาวอ่อนๆทิ้งไว้ประมาณ 8-12 ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนไปเลยก็ได้ครับเพื่อให้เส้นใยฟางดูดซับน้ำให้ฉ่ำสเต็ปที่3ยกฟางขึ้นมาพักให้เสด็จน้ำเตรียมพร้อมสำหรับการเช็คความชื้นขั้นเด็ดขาดครับและนี่แหละครับทริคที่สำคัญระดับหัวใจของงานนี้เลยเรียกว่าการบิดเช็คความชื้นวิธีง่ายๆคือหยิบฟางที่เราแช่ไว้ขึ้นมาบิดดูครับถ้าฟางนิ่มๆและมีน้ำซึมออกตามง่ามนิ้วมาแค่นิดเดียวโป๊ะเชะเลยครับความชื้นระดับนี้คือสมบูรณ์แบบแต่ถ้าบิดปุ๊บน้ำหยดติ๊งๆลงมาเป็นสายแบบนี้คือแฉะไปครับต้องเอาไปผึ่งลมก่อนและถ้าบิดแล้วไม่มีน้ำเลยแห้งสนิทแบบนี้ก็ต้องพรมน้ำเพิ่มครับท่องไว้เลยนะครับว่าฟางต้องชื้นพอดีห้ามแฉะเด็ดขาดเพราะความแฉะคือประตูต้อนรับราเขียวตัวร้ายเลยล่ะครับเฟสที่2เราจะมาจัดลงตะกร้ากันครับก่อนอื่นขยี้ก้อนเชื้อเห็ดให้ร่วนๆผสมรำละเอียดลงไปนิดหน่อยคลุกเบาๆย้ำว่าอย่าใส่รำเยอะไปนะครับทีนี้สเต็ปแรกเอาฟางใส่ลงก้นตะกร้ากาให้หนาสัก 2-3 นิ้วกดลงไปให้แน่นพอตึงมือแต่อย่าอัดจนทึบสเต็ปที่2โรยอาหารเสริมและสเต็ปที่3โรยเชื้อเห็ดฟางที่เราคลุกไว้เมื่อกี้ลงไปเฉพาะตรงบริเวณขอบตะกร้าด้านในเท่านั้นนะครับทำไมต้องเป็นขอบก็เพราะจุดนั้นอากาศถ่ายเทดีสุดดอกเห็ดจะได้แทงออกตามรูง่ายๆไงครับสเต็ปที่4ก็แค่ทำซ้ำขั้นตอนเดิมเนี่ยแหละวนไปจนจัดได้ครบ3ชั้นครับมาถึงเฟสที่3การปิดหน้าและบ่มเชื้อครับสำหรับชั้นบนสุดเนี่ยพิเศษหน่อยให้เราโรยเชื้อเห็ดและอาหารเสริมกระจายให้ทั่วทั้งผิวหน้าวัสดุปลูกเลยครับแล้วเอาฟางบางๆมาปิดทับอีกชั้นจากนั้นนำตะกร้าที่เสร็จแล้วใส่ลงในถุงพลาสติกใสใบใหญ่มัดปากถุงให้พองๆหน่อยอากาศจะได้ค้างอยู่ข้างในการใช้ถุงใสนั้นสำคัญมากนะครับเพราะเห็ดฟางเขาต้องการแสงสว่างรำไรเพื่อกระตุ้นให้เกิดดอกครับเสร็จแล้วนำตะกร้าไปวางในที่ร่มอุ่นๆไม่โดนแดดจัดและควรหาอะไรมารองก้นตะกร้าไว้ไม่ควรว่างแนบดินเปียกๆโดยตรงนะครับแม้ว่าเราจะจัดชั้นฟางมาอย่างดีแล้วแต่ช้าก่อนครับในส่วนที่5นี้คือทีเด็ดมันคือความลับเรื่องอุณหภูมิและความชื้นที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะได้แค่เห็ดธรรมดาหรือได้เห็ดฟางดอกอวบๆทะลักเต็มตะกร้าครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ 37-40 องศาเซลเซียสนี่คืออุณหภูมิภายในถุงช่วง 1-4 วันแรกซึ่งถือเป็นนาทีทองเลยครับเป็นช่วงที่เส้นใยเห็ดฟางจะเดินฟูและแผ่ขยายตัวเร็วที่สุดกฎเหล็กคือช่วง3วันแรกห้ามใจอ่อนแอบเปิดถุงดูบ่อยๆเด็ดขาดปล่อยให้ความร้อนและความชื้นข้างในเขาทำงานประสานกันไปอย่างเต็มที่ครับพอเข้าสู่วันที่4ปุ๊บเราจะมาทำเทคนิคระดับโปรที่เรียกว่าการตัดใยกันครับวิธีทำก็คือเปิดปากถุงพลาสติกออกเลยครับประมาณ 15-20 นาทีหรืออาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อยเพื่อระบายอากาศเก่าออกไปแล้วให้ออกซิเจนสดชื่นๆไหลเข้าไปแทนที่การช็อกด้วยออกซิเจนแบบนี้แหละครับจะไปสั่งให้เส้นใยที่กำลังเดินฟูฟ่องยุบตัวลงและเริ่มจับตัวกันเป็นตุ่มดอกเห็ดจังหวะนี้ถ้าสังเกตเห็นว่าฟางข้างในแห้งไปให้เอาที่ฉีดน้ำพ่นเป็นละอองฝอยๆไปที่ผนังถุงหรือรอบๆตะกร้าพอนะครับห้ามฉีดน้ำแรงๆอัดลงไปบนหน้าฟางตรงๆเด็ดขาดเลยครับหลังจากช็อกด้วยออกซิเจนเสร็จปุ๊บช่วงวันที่5ถึงวันที่8เราต้องปรับอุณหภูมิให้เย็นลงมาหน่อยให้อยู่นิ่งๆที่ 28-32 องศาเซลเซียสครับนี่คือช่วงอนุบาลให้ดอกเห็ดพัฒนาตัวถ้าร้อนไปก็หาอะไรมาบังแดดเพิ่มหรือแง้มถุงระบายอากาศช่วงสั้นๆถ้ามีกลิ่นเปรี้ยวเตะจมูกปุ๊บต้องรีบเปิดระบายอากาศทันทีเลยนะครับพอถึงวันที่7ถึง10ตุ่มดอกเล็กๆก็จะเริ่มโตขึ้นและถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วครับย้ำว่าให้เก็บตอนที่ดอกเขายังกลมๆแน่นๆเป็นระยะไข่นะครับเพราะเนื้อจะแน่นหวานอร่อยและได้ราคาดีที่สุดเลยครับเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับเรามาทบทวนเช็คลิสต์ความสำเร็จสำหรับการเนรมิตเห็ดฟางในตะกร้ากันอีกสักรอบครับสรุปเลยนะครับฟางข้าวสู่ตะกร้าเป็นอะไรที่ทรงประสิทธิภาพสุดๆถ้าเราทำตามกฎเหล็กเหล่านี้ 1. บิดเช็คความชื้นฟางต้องเป๊ะมีน้ำซึมนิดๆห้ามแฉะ 2. เวลาจัดชั้นฟางกดให้แน่นพอดีห้ามอัดจนทึบอากาศต้องถ่ายเทได้ 3. ใช้ถุงพลาสติกใสคลุมตะกร้าเพื่อให้แสงรำไรส่องถึงได้และ 4. สำคัญมากวันที่ 4 อย่าลืมเปิดถุงตัดใยเพื่อช็อคออกซิเจนครับผลผลิตที่ได้จะปังแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเชื้อความชื้นอุณหภูมิและความใส่ใจของพวกเราในทุกๆขั้นตอนนี่แหละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการย่อส่วนฟาร์มเห็ดฟางมาไว้ในตะกร้าแค่ใบเดียวทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
หากบทสรุปเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรงอกงามไว้ด้วยนะครับ คุ้นตาไหมครับภาพแบบนี้หลังจากที่เราขุดหัวมันสำปะหลังไปขายเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่กองทิ้งไว้เต็มไร่แทบจะกลายเป็นภูเขาก็คือ พวกก้านและใบมันสำปะหลังจำนวนมหาศาลเนี่ยแหละครับซึ่งปกติก็มักจะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆหรือเป็นปัญหาว่าเราจะจัดการกับกองวหึมานี้ยังไงดีนะ ทีนี้มันมีคำถามที่ท้าทายมากครับว่า แล้วเราจะเอาของเหลือกองโตพวกเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นเห็ดฟางเกรดพรีเมียมดอกอบอวบในตะกร้าได้ไหมคำตอบสั้นๆเลยคือได้แน่นอนครับแต่ต้องย้ำว่าต้องคุมเรื่องของวัสดุความชื้นและที่สำคัญที่สุดคือความสะอาดอย่างรัดกุมครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกตั้งแต่การเลือกเศษไม้ใบหญ้าไปจนถึงวินาทีที่เราได้เก็บเห็ดดอกโตๆกันเลยเอาละครับแผนที่นำทางของเราวันนี้มี 6 หัวข้อหลักๆตามนี้เลยครับตั้งแต่วิธีคิดข้อควรระวังไปจนถึงขั้นตอนการทำและเคล็ดลับความสำเร็จไปดูกันเลยครับเข้าสู่ส่วนแรกของเราครับแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนขยะเป็นขุมทรัพย์ต้องขออธิบายตรงนี้อย่างรับผิดชอบก่อนเลยนะครับพวกเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าใบมันสำปะหลังเนี่ยมันดีกว่าวัสดุยอดฮิตอย่างฟางข้าวแบบ 100% นะครับแต่การนำเศษมันสำปะหลังมาเป็นวัสดุทดลองโดยใช้ร่วมกับวัสดุที่มีความโปร่งถือเป็นวิธีที่เวิร์กมากๆในการหมุนเวียนของเหลือใช้ในไร่มันคือการลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่าที่เกษตรกรตัวจริงน่าลองเอาไปปรับใช้ดูครับมาต่อกันที่ส่วนที่2ครับหลักการและข้อควรระวังก่อนจะลุยเราต้องเข้าใจธรรมชาติของมันก่อนเชื่อไหมครับว่าวิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องนี้น่าสนใจมากในสดๆของต้นมันสำปะหลังเนี่ยเขามีสารประกอบที่ชื่อว่าไซยาโนเจนิกอยู่สูงปรี๊ดเลยครับซึ่งมันไม่ค่อยเป็นมิตรกับจุลินทรีย์หรือแม้แต่สัตว์เท่าไหร่แต่ข่าวดีคือแค่เราเอาใบมันไปสับและพึ่งแดดจัดๆสัก 2-3 วันสารพวกนี้มันก็จะระเหยลดลงไปอยู่ในระดับที่ปลอดภัยพร้อมให้เราเอามาทำวัสดุเพาะเห็ดได้แบบสบายใจเลยครับพูดง่ายๆคือเราจะสุ่ม4สุ่ม5เด็ดใบสดๆมาทำเลยไม่ได้นะครับหรือพวกใบเน่าๆขึ้นราหรือเพิ่งพ่นยามาหมาดๆนี่ตัดทิ้งไปได้เลยเราต้องใช้ใบที่ผ่านการตากแดดจนสลดแล้วเท่านั้นแล้วพอใบมันแห้งปั๊บความหนาแน่นมันจะสูงขึ้นเราก็เลยต้องเอาไปผสมกับวัสดุที่โปร่งๆเพื่อให้กองเพาะของเรามีช่องว่างให้เส้นใยเห็ดได้หายใจด้วยครับไม่ใช่อัดแน่นจนขาดอากาศเข้าสู่ส่วนที่3ครับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราต้องมีอุปกรณ์รอบนี้หาได้ง่ายๆตามท้องถิ่นเลยครับพระเอกของเราคือตะกร้าพลาสติกสีดำทรงกลมๆที่มีรูรอบบ้านเพื่อเป็นตัวรับโครงสร้างและให้อากาศถ่ายเทสะดวกเตรียมเชื้อเห็ดฟางสดๆรำลี่นิดหน่อยเพื่อเป็นเสบียงอาหารปูนขาวสำหรับปรับสภาพและที่ขาดไม่ได้เลยคือฟางข้าวหรือซางอ้อยเพื่อเอามาช่วยพยุงไม่ให้ใบมันสำปะหลังของเราแบนติดกันเป็นก้อนครับปิดท้ายด้วยถุงดำไว้สำหรับคลุมบ่มเชื้อเป็นอันครบถ้วนมาถึงส่วนที่ 4ที่หลายคนรอคอยครับลงมือปฏิบัติจริงกันเลยขั้นตอนแรกเริ่มจากเอาใบและก้านมาสับให้ยาวสัก 2-3 นิ้วครับแล้วเอาไปตากแดดให้สลดตามที่เราคุยกันไว้พอได้ที่ก็นำมาแช่น้ำปรับสภาพแล้วยกขึ้นพักให้เสด็จน้ำทีนี้จุดชี้ชะตาอยู่ตรงนี้ครับลองเอามือกำวัสดุขยำดูมันต้องรู้สึกชื้นแบบพอดีชื้นติดมือแต่ต้องไม่มีน้ำหยดติ๋งๆลงมาตามง่ามนิ้วเด็ดขาดนะครับอันนี้สำคัญมากได้วัสดุพร้อมแล้วก็มาประกอบร่างกันครับเราจะทำเป็นชั้นๆเหมือนแซนด์วิชเลยเริ่มจากเอาวัสดุโปร่งๆอย่างฟางข้าวรองก้นตะกร้าก่อนตามด้วยกองทัพใบมันสำปะหลังของเราจากนั้นเอาเชื้อเห็ดฟางมาขยี้ผสมรำละเอียดบางๆแล้วโรยไปรอบๆขอบตะกร้าครับย้ำว่าเน้นโรยชิดขอบนะครับแล้วก็ทำซ้ำสูตรเดิมนี้วนไปเรื่อยๆจนครบ3ชั้นพอถึงชั้นบนสุดก็ปิดหน้าวัสดุบางๆเป็นอันเสร็จพิธีครับพอเราเรียงเสร็จสับก็เอาถุงพลาสติกสีดำมาคลุมให้มิดชิดเลยครับแล้วยกไปบ่มไว้ในที่ร่มอุณหภูมิในฝันที่เส้นใยเห็ดชอบมากจะอยู่ที่ประมาณ 28-32 องศาเซนเซียสหรืออุ่นๆกำลังดีครับพอบ่มไปได้สักระยะเราก็ต้องมีการแง้มเปิดถุงเพื่อระบายอากาศบ้างการเอาอากาศใหม่เข้าไปกระทบนี่แหละครับคือสวิตช์สำคัญที่กระตุ้นให้เส้นใยเริ่มจับตัวเป็นตุ่มดอกเล็กๆแล้วรอเวลาแป๊บเดียวพอโตมาเป็นระยะดอกตูมหัวแหลมๆหรือที่เราเรียกกันว่าระยะไข่ก็แปลว่าได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วล่ะครับน้ำหนักกำลังดีเลยส่วนที่5ครับเคล็ดลับและการแก้ปัญหาเพราะการทดลองย่อมมีอุปสรรคเสมอแน่นอนครับว่าการเพาะเห็ดต้องอาศัยการสังเกตถ้าแง้มดูแล้วเจอว่ากองแฉะเยิ้มหรือได้กลิ่นแอมโมเนียฉุนกึกมาเลยนั่นแปลว่าอากาศไม่พอครับต้องรีบเปิดระบายอากาศด่วนถ้าเห็นวัสดุยุบแบนตะแตะรอบหน้าก็ต้องเพิ่มสัดส่วนฟางข้าวหรือซางอ้อยให้มากขึ้นเพื่อค้ำยันโครงสร้างและที่น่ากลัวที่สุดตัวร้ายของเราเลยก็คือราเขียวครับเจ้านี่โตเร็วกว่าเห็ดฟางเราอีกถ้าเปิดมาแล้วเจอราสีเขียวปุ๊บ
ให้รีบยกตะกร้านั้นหนีไปไว้ไกลๆเลยนะครับเพื่อไม่ให้สปอร์มันลามไปตะกร้าอื่นแนะนำว่าช่วงแรกเริ่มทดลองทำทีละน้อยๆแล้วจดบันทึกผลลัพธ์กันไว้ก่อนจะดีที่สุดครับ และมาถึงส่วนสุดท้ายครับ3หัวใจสู่ความสำเร็จ ถ้าอยากให้ของเหลือในไร่กลายเป็นอาหารแบบชัวร์ๆขอให้จำกฎทองคำ3ข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ 1. วัสดุต้องสะอาดปราศจากเชื้อราและสารเคมีตกค้าง 2. ความชื้นต้องพอดีชื้นแต่ไม่แฉะไม่มีน้ำหยดและ 3. อากาศต้องเหมาะสมต้องมีวัสดุโปร่งช่วยพยุงและอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะถ้าคุม3อย่างนี้ได้ก็ถือว่าสอบผ่านฉลุยแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับพร้อมที่จะลองหยิบของเหลือในไร่มาปั้นให้เป็นเห็ดฟางดอกอวบๆในตะกร้ากันดูหรือยังเอ่ยถ้าใครคันไม้คันมือเอาไปลองทำดูแล้วได้ผลลัพธ์ว้าวๆหรือไปเจอความท้าทายอะไรสนุกๆก็แวะมาแชร์ประสบการณ์กันในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับพวกเรารออ่านอยู่และถ้าการเจาะลึกข้อมูลวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเกษตรงอกงามเกษตรงอกงามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขกับการเกษตรครับสวัสดีครับทุกเช้าครับร้านกาแฟแถวบ้านเราทิ้งกากกาแฟกันเป็นกิโลเลยแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราเตรียมให้ถูกวิธีกากกาแฟเหล่านี้อาจกลายเป็นส่วนผสมวัสดุเพาะเห็ดฟางชั้นยอดในเมืองได้เลยไม่ว่าจะเป็นคอนโดหลังบ้านหรือแค่มุมเล็กๆก็ทดลองได้ครับแต่มีจุดสำคัญมากอยู่อย่างหนึ่งคือกากกาแฟใช้เดี่ยวๆไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันแน่นอับและขึ้นราง่ายสุดๆวันนี้เราจะมาสอนสูตรที่ปลอดภัยกว่าแบบจับมือทำกันเลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรงอกงามสารคดีเกษตรพรีเมียมของเราวันนี้เราเดินทางมาถึงวัสดุปลูกพาร์ท 7กันแล้วนะครับซึ่งเนื้อหาในตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่กากกาแฟในเมืองวัสดุเหลือใช้ที่หาได้ง่ายมากๆแต่ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันให้ถูกครับลองจินตนาการถึงปริมาณกากกาแฟมหาศาลที่เกิดจากไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างพวกเราในแต่ละวันดูสิครับส่วนใหญ่มันมักจะจบลงที่ถังขยะใช่ไหมครับทั้งที่ในตัวมันเองเนี่ยซ่อนศักยภาพเอาไว้เยอะมากโดยเฉพาะสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกพืชผักหรือทำเกษตรในพื้นที่จำกัดกากกาแฟไม่ใช่แค่ขยะนะครับแต่มันคือขุมทรัพย์ทางโภชนาการของพืชและเชื้อราอย่างดีเลยทีเดียวครับแต่ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับถ้าเตรียมถูกวิธีมันคือวัสดุพรีเมียมแต่ห้ามใช้เดี่ยวๆเด็ดขาดเพราะอะไรนั่นแหละครับกากกาแฟมีอินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารก็จริงแต่มันมีความละเอียดมีความชื้นและมีความเป็นกรดนิดๆถ้าเราใช้เยอะไปหรือเทรวมกันจนอัดแน่นเกินไปกองวัสดุมันจะอับร้อนเหม็นเปรี้ยวและก็กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อราสีเขียวที่เราไม่ต้องการทันทีเลยล่ะครับเอาละครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนวันนี้เราจะลุยกันตามนี้เลยครับ 1. จากขยะสู่เห็ดฟาง 2. กฎทองการใช้กะกาแฟ 3. อุปกรณ์สำหรับพื้นที่น้อย 4. ขั้นตอนเพาะแบบจับมือทำและ 5. เคล็ดลับปราบลายเขียวครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับเรามาดูวิธีเปลี่ยนขยะในเมืองธรรมดาให้เป็นอาหารเสริมชั้นยอดกันก่อนครับสิ่งที่ทำให้กากกาแฟมันเวิร์กมากๆสำหรับเห็ดฟางก็คือกระบวนการที่มันถูกสกัดผ่านเครื่องชงเอสเปรสโซ่นั่นแหละครับน้ำร้อนจัดบวกกับแรงดันสูงมันทำให้กากกาแฟออกมาในสภาพที่แทบจะกึ่งไร้เชื้อหรือเหมือนผ่านการพาสเจอไรซ์มาแล้วโดยอัตโนมัติซึ่งเหมาะมากที่จะเอามาเป็นอาหารให้เส้นใยเห็ดแต่ข้อควรระวังขั้นสุดก็คือมันมีอายุการใช้งานสั้นมากครับเราต้องใช้กากกาแฟที่สดใหม่ภายใน 24-48 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับย้ำเลยนะครับถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นสปอร์ของเชื้อราในอากาศจะเข้าไปเกาะแล้วก็เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเลยครับทีนี้เรามาดูส่วนที่ 2 กันครับกฎทองคำของการผสมกากกาแฟที่ต้องทำให้เป๊ะครับภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนเลยครับเหตุผลที่เราใช้กากกาแฟล้วนๆไม่ได้ก็เพราะเนื้อที่ละเอียดและชื้นของมันเนี่ยเกาะตัวอัดแน่นได้ง่ายมากๆเราเลยต้องเอามาจับคู่กับวัสดุโครงสร้างครับอย่างเช่นฟางข้าวสับกระดาษลังแช่น้ำสับหรือขี้เลื่อยเก่าซึ่งพวกนี้เขาจะมีลักษณะโปร่งเบาสร้างช่องว่างได้ดีเห็ดฟางเขาต้องการอากาศหายใจนะครับถ้าไม่มีวัสดุโป่งๆพวกนี้เข้าไปช่วยเส้นใยเห็ดจะเดินต่อไม่ได้และกองวัสดุจะเน่าเสียในที่สุดครับและนี่คืออัตราส่วนที่เป็นกฎทองคำเพื่อความปลอดภัยเลยครับกากกาแฟ1ส่วนต่อวัสดุโครงสร้าง3ส่วนครับอัตราส่วนนี้จะทำให้กากกาแฟกระจายตัวอยู่ตามช่องว่างทำหน้าที่เป็นแค่อาหารเสริมครับช่วยให้เส้นใยเห็ดมีทั้งอาหารแล้วก็มีช่องอากาศให้เจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์แบบครับเข้าสู่ส่วนที่3ครับการเตรียมอุปกรณ์สำหรับพื้นที่น้อยๆบอกเลยว่าใช้อุปกรณ์น้อยมากครับพระเอกของเราคือตะกร้าพลาสติกทรงกลมที่มีรูรอบด้านครับรูพวกนี้แหละจะเป็นทางออกให้ดอกเห็ดนอกจากตะกร้าแล้วเราก็ต้องเตรียมกากกาแฟสดใหม่ไม่ขึ้นรา1ส่วนฟางข้าวสับหรือกระดาษลังแช่น้ำสับ3ส่วน
เชื้อเห็ดฟางคุณภาพดี 1 ก้อนรำละเอียดสัก 1-2 กำมือ ปูนขาวประมาณ 1 ช้อนชา และถุงพลาสติกสีดำใบใหญ่ๆสำหรับครอบบ่มครับมีกระบอกฉีดน้ำละอองฝอยติดไว้ด้วยก็ดีครับ หมายถึงส่วนที่ 4 ครับ ขั้นตอนการเพาะแบบละเอียดจับมือทำกันไปทีละสเต็ปเลยครับ เริ่มที่เฟสแรกการเตรียมวัสดุครับ เราเอากากกาแฟสดๆที่อายุไม่เกิน 24 ชั่วโมง ไม่มีกลิ่นบูด มาผสมกับวัสดุโครงสร้างอย่างฟางสับ หรือกระดาษลังแช่น้ำบีบหมาด ในอัตราส่วน 1:3 จากนั้นโรยปูนขาวลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้ทั่ว เพื่อลดความเปรี้ยวและกลิ่นหมักครับ ทีนี้จุดชี้เป็นชี้ตายคือความชื้นครับ วิธีเช็คง่ายๆ ลองเอามือกำวัสดุผสมแล้วบีบดูครับ ต้องรู้สึกว่าจับตัวกัน และมีน้ำซึมๆออกมาตามง่ามนิ้วนิดหน่อย แต่ต้องไม่หยดติ่งๆลงพื้นนะครับ ถ้าแฉะไปเห็ดไม่เกิดแน่นอนครับ เฟสที่ 2 การใส่ตะกร้าครับ เราเอาเชื้อเห็ดฟางมาขยี้ผสมรำละเอียดนิดหน่อยคลุกเบาๆ อย่าใส่รำเยอะนะครับ เพราะในกากกาแฟมีอาหารอยู่แล้ว จากนั้นเอาวัสดุเพาะใส่ลงก้นตะกร้า หนาประมาณ 2 นิ้ว กดแค่เบาๆพอนะครับ ห้ามอัดแน่นเด็ดขาด และจุดสำคัญสุดๆก็คือ เวลาโรยเชื้อเห็ดให้โรยเน้นไปที่ขอบตะกร้าครับ ชิดกับรูเลย เพื่อให้ดอกเห็ดแทงออกมารับอากาศได้ง่ายๆทำสลับกันแบบนี้ วัสดุเพาะทับด้วยเชื้อเห็ดไปเรื่อยๆสัก 3 ชั้น พอถึงชั้นบนสุดค่อยโรยเชื้อให้ทั่วหน้าตะกร้า แล้วปิดทับด้วยวัสดุเพาะบางๆ เป็นอันเสร็จครับ เฟสที่ 3 การบ่มและเก็บเกี่ยวครับ เอาตะกร้าใส่ลงในถุงดำมัดปากถุงให้พองลม เพื่อให้มีอากาศข้างในนำไปตั้งไว้ในที่ร่ม อุ่น และไม่โดนแดดจัดนะครับ ช่วงวันที่ 1-3 อย่าเปิดดูบ่อย ปล่อยเข้าไว้เลยกากกาแฟจะช่วยกักความร้อนให้เส้นใยเดินดีมาก พอถึงวันที่ 4 นี่คือจังหวะสำคัญครับ เราต้องเปิดปากถุงทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที ขั้นตอนนี้เรียกว่าการตัดใยครับ เป็นการระบายก๊าซอับและกระตุ้นให้เส้นใยเห็ดจับตัวเป็นตุ่มดอก ถ้าดูแล้วข้างในแห้งไปให้เอาฟอกกี้ฉีดละอองน้ำบางๆที่ข้างถุงนะครับ ห้ามฉีดกระแทกลงวัสดุตรงๆ จากนั้นก็ปิดถุงหลวมๆ พอเข้าสู่วันที่ 7-10 เห็ดฟางระยะไข่ก็จะเริ่มแทงออกมาตามรูให้เราเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ และส่วนที่ 5 ครับ เรามาดูเคล็ดลับในการรับมือราเขียวศัตรูตัวฉกาจของคนเมืองกันครับ ราเขียวมักจะมาตอนที่เราพลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับกฎเหล็กเลยนะ ห้ามอัดวัสดุเพาะจะแน่นเด็ดขาด ต้องรักษาช่องว่างให้อากาศไหลเวียน เพราะความอับชื้นคือสวรรค์ของราเขียวครับ ถ้าเปิดถุงมาแล้วได้กลิ่นเปรี้ยวปรี๊ดเหมือนของหมักหมม แสดงว่าข้างในร้อนจัดและขาดออกซิเจน ให้รีบเปิดถุงระบายอากาศทันทีครับ และถ้าเกิดเจอราเขียวขึ้นกระจุกตัวในตะกร้าไหน ให้รีบแยกตะกร้านั้นออกไปไกลๆทันทีครับ ตัดไฟแต่ต้นล้มไม่ให้สปอร์มันปลิวไปติดตะกร้าอื่นที่ยังดีอยู่ครับ สรุปก็คือกากกาแฟในเมืองเนี่ยเหมาะมากๆสำหรับการทดลองเพาะเห็ดฟางแบบพื้นที่น้อยครับแต่ต้องจำไว้เสมอว่ามันคือส่วนผสมเสริมไม่ใช่วัสดุเดี่ยว หัวใจสำคัญคือกากกาแฟต้องสดผสมวัสดุโปร่งคุมความชื้นให้เป๊ะไม่อัดแน่นและระบายอากาศให้ถูกจังหวะครับขยะในวันนี้ก็อาจจะกลายเป็นอาหารชั้นยอดได้สบายๆเลยละครับถ้าสารคดีเกษตรพรีเมียมตอนนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกษตรงอกงามเกษตรงอกงามเอาไว้ด้วยนะครับและคอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่าอยากดูวัสดุปลูกซีรีส์ต่อไปเรื่องอะไรแล้วพบกันในตอนหน้าครับสวัสดีครับ